สวัสดีครับวันนี้เราก็มาไลฟ์อีกวันหนึ่งฮะจะตอบคำถามเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าการตอบคำถามอย่างที่ได้เล่าให้ฟังไปในหลายๆคนนะครับว่าเราจะตอบเฉพาะอันที่สามารถเห็นได้อย่างชัดเจนว่ามันเป็นคำถามที่น่าสนใจนะฮะถ้าน่าสนใจเราก็จะตอบนั้นก่อนแต่ถ้ายังไม่มีอะไรที่น่าสนใจเราก็จะข้ามไปก่อนนะครับลองดูว่าวันนี้ถ้ามาดึกๆจะมีคนอยู่หรือเปล่านะอาจจะมีบ้างไม่มีบ้างนะครับ ต้องลองดูว่าในช่วงในช่วงดึกๆจะเป็นยังไงบ้างแต่การตอบคำถามจะเหมือนเดิมนะครับถ้าเป็นคนทั่วไปเราจะเลือกดูคำถามว่ามันน่าสนใจหรือเปล่าแต่ถ้าเป็นเมมเบอร์นี่ก็ตอบก่อนถ้าเกิดใครโดเนตมาก็ตอบก่อนเหมือนเดิมนะครับก็สวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามาด้วยนะครับต้องลองดูว่ายังไงดีก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาตอนนี้นะครับวันนี้เราคุยเรื่องอื่นไปก่อนก็ได้เดี๋ยวรอถ้ามันมีคำถามที่น่าสนใจเราค่อยว่ากันนะครับ จริงๆช่วงนี้ผมก็ยังไม่ค่อยได้มีคลิปอะไรที่ผมทำเยอะขนาดนั้นนะครับยังไม่แน่ใจว่าจะทำเรื่องด้านไหนดูบ้างนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีเรื่องที่ผมรู้สึกว่าสนใจนะครับจากใต้เหรอครับอ๋อดีเลยครับอันนี้อะไรคุณมอสนี่ผมว่าของคุณอาการต้องไปถามหมอดูเนาะถ้ามันเป็นมา5 เดือนแล้วเราไม่ควรจะมาทดลองรักษาเองนะครับมันไม่น่าจะช่วยอะไรได้นะครับ นี่บอกว่าท้องอืดกินข้าวไปอุจจาระออกน้อยแล้วน้ำหนักขึ้นชายน้อยปกติอันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าแปลว่าอะไรน้ำหนักขึ้นชายน้อยผิดปกติถ้าทุกอย่างผิดปกติเราไม่ควรรักษาเองเราควรจะไปหาหมอแล้วปัญหาก็คือถ้าหาหมอเราต้องถามให้เข้าใจก่อนจะออกมาจากห้องนะถ้าไปถึงปุ๊บหมอก็ไม่เห็นบอกอะไรเรามาเลยแล้วให้ยามาทานเราถามอะไรหมอก็ไม่ตอบมันเป็นหน้าที่ของเรานี่แหละที่จะต้องถามซ้ำจนกว่าเราจะได้คำตอบที่พึงพอใจนะครับ ถ้าเราหาหมอคนนี้เขาไม่ตอบเราเปลี่ยนหมอก็ได้นะครับมันเป็นเรื่องปกติที่เราเปลี่ยนหมอนะครับแล้วถ้าเราหาหลายหมอแล้วมันก็จะไม่ได้คำตอบอยู่ดีอันเนี้ยผมว่าคุณต้องลงทุนหน่อยแล้วไปหาอาจารย์แพทย์นะครับที่เชี่ยวชาญทางด้านโรคที่คุณเป็นในโรงเรียนแพทย์เลยแน่นอนว่ามันนัดยากรอคิวนานแล้วก็อาจจะไกลแต่ในเมื่อมันเป็นร่างกายของคุณแล้วมันรักษาไม่หายเนี่ยก็จะต้องเจอคนที่เชี่ยวชาญเก่งทางด้านนั้นที่สุดนะครับอืมปกติคนเราเล่นอะไรกันดึกๆหรือเปล่าเนี่ย บางคนก็ดึกแล้วก็ไม่ยอมนอนเนาะบางคนก็จะตื่นเฉพาะตอนกลางคืนเหมือนกันออกซิเจนเป็นถังที่ผู้ป่วยติดเตียงมันมีมาตรฐานที่แตกต่างกันในท้องตลาดหรือเปล่าส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้แตกต่างกันนะครับมันแตกต่างกันในแง่ของความจุออกซิเจนเสียมากกว่าแล้วก็เราก็ต้องดูตรงหัวแท้งของมันด้วยว่าออกซิเจนมันเหลือปริมาณเท่าไรยังไงนะครับตรงนั้นก็ต้องไปดู อยากให้พูดเรื่อง Scapula มันแทงออกมา มันไม่มีโรคนี้ในโลกนี้นะครับ มันจะออกมาสูงกว่าอีกข้างหนึ่งเป็นข้างเดียวเกิดจากอะไรรักษายังไงได้บ้าง มันไม่ควรจะแทงออกมาครับ แต่ว่าถ้ากล้ามเนื้อตรงนั้นมันเป็นอัมพาตอะคือเส้นประสาทที่ใช้ในการควบคุม Scapula เป็นอัมพาตก็จะทำให้ข้างหนึ่งมันแตกต่างจากอีกข้างหนึ่งก็ได้ พวกนี้มันรักษาไม่ได้นะ ถ้าเส้นประสาทเสียแล้วมันมักจะเสียเลย แต่เราต้องไปดูว่าทำไมมันถึงเสียตั้งแต่แรกแล้วก็ไปดูที่สาเหตุนะครับเช่นมันมีเนื้องอกอะไรไปกดทับเส้นประสาทเส้นนั้นไหมหรือมีการบาดเจ็บเส้นประสาทเส้นนั้นไหมอย่างดีเราก็ทำได้แค่การออกกำลังกายของกล้ามเนื้อบั้นนั้นหรือมิฉะนั้นก็ใช้ไฟฟ้ากระตุ้นกล้ามเนื้อแล้วก็เส้นประสาทบริเวณนั้นนะครับอืมส่วนใหญ่พวกนี้มันจะเรียกว่า Winging Scapula วิธีในการตรวจก็คือให้เราลองทำท่าวิดพื้นแต่ทำบนกำแพงแล้วลองดันกำแพงดูถ้าข้างที่มันมีปัญหาเนี่ยไอ้ตัวสะบักของเราเนี่ยมันจะมีความผิดรูปกว่าอีกข้างหนึ่งมันจะโก่งออกมานะครับ
พวกนี้ถ้าเป็นก็ต้องไปดูที่เส้นประสาทพวกนั้นนะครับว่าเอ๊ะเราอาจจะต้องไปกระตุ้นไฟฟ้าหรืออะไรพวกนี้ได้นะครับแต่ว่าจริงๆมันจะมีเอ่อมีวิธีในการออกกำลังกายถ้ายังไงก็ต้องลองไปให้พวกนักกายภาพที่เขาทำการออกกำลังกายพวกนี้ดูนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่พวกนี้เนี่ยมันจะเป็นเส้นประสาทซึ่งออกมาจากตรงคอนะครับอ่าที่คอของเราเนี่ยมันจะมีเส้นประสาทที่มาจากไขสันหลังนะครับเส้นประสาทที่ควบคุมไอ้ตัวกล้ามเนื้ออันเนี้ยก็คืออันหนึ่งมันชื่อว่า Long thoracic nerve นะครับเป็นเส้นประสาทที่มันมาจากเส้นประสาทคอรวมกัน3อันนะเราจะเรียกว่า4-5 4-6 4-7มันรวมออกมาชื่อมันจะแปลกๆหน่อยเราก็ไม่ต้องไปสนใจมันมากแล้วกันเอาเป็นว่าเราอาจจะต้องเอ่อออกกำลังกายในส่วนนี้นะครับ แต่แน่นอนว่ามันก็ขึ้นอยู่กับมุมของความผิดปกติของไอ้ตัวอ่ากระดูกตรงนั้นของเรานะครับเพราะว่ามันมีเส้นประสาทหลายเส้นนะครับที่ควบคุมตรงบริเวณนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับเส้นไหนมันเสียถ้าเส้นแต่ละเส้นที่มันเสียไปมันก็จะให้อาการที่มันไม่เหมือนกันก็ต้องไปตรวจกับคุณหมอทางด้านของระบบประสาทกับกายภาพพวกนี้เขาอาจจะพอช่วยได้บ้างนะครับ แฟนมีอาการหัวใจเต้นเร็วขึ้น140จากนั้นตกมาเหลือ40แล้วเหมือนเป็นลมลงไปอาการถึงจะดีขึ้นหลังจากผ่านไป1ชั่วโมงแบบนี้อันตรายมากน้อยแค่ไหนอันตรายมากเลยครับมากถึงมากที่สุดด้วยนะครับคือถ้าเกิดช่วงที่มันเต้นเร็วเนี่ยก็อาจจะหมดสติได้ช่วงที่มันเต้นช้าก็หมดสติได้เช่นกันดังนั้นกรณีนี้คุณต้องพาไปรักษาเดี๋ยวนี้เลยนะครับรอไม่ได้นะครับเพราะเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อไหร่แล้วถ้าเกิดครั้งหน้ามันอาจจะไม่ได้โชคดีเหมือนคราวนี้ก็ได้นะครับต้องต้องไปรักษาเลยนะครับ ขอบคุณของขวัญที่ส่งมาทาง TikTok ด้วยนะครับฤทธิ์สีดวงทวารผมเคยทำคลิปไปแล้วครับต้องไปฟังดูอันนั้นนะครับวันนี้อย่างที่บอกเราจะไม่ตอบคำถามทุกอย่างนะผมจะเลือกอันที่ผมรู้สึกว่าเอ๊ะมันน่าจะเอามาคุยต่อได้เท่านั้นเองนะครับแล้วก็ถ้ามันเป็นเมมเบอร์หรือว่าจะเป็นคนที่สนับสนุนมาก็จะตอบคนนั้นก่อนนะครับเราลองดูว่าอันไหนที่น่าสนใจถ้าเกิดเป็น stroke เกี่ยวกับ Winking Scapula รักษาอะไรไม่ได้เลยเหรอครับรักษาอะไรไม่ได้ครับ มักจะไม่เกี่ยวกับ stroke นะแต่ถ้ามันไม่ค่อยเกี่ยวกับ stroke หรอกมันเกี่ยวกับเส้นประสาทเฉพาะที่มันไปเลี้ยงกล้ามเนื้อตรงบริเวณนั้นนะครับเป็นกล้ามเนื้อส่วนใหญ่ถ้ามันเป็น Winking Scapula เป็นถ้าผมจำไม่ผิดนะSerratus anterior พวกเนี้ยนะต้องไปออกกำลังกายพวกนั้นเยอะๆหน่อยเพียงแต่ว่ามันจะไม่หายนะครับมันจะไม่กลับมาเหมือนเดิม บอกว่ากินถั่วไปเรื่อยๆจะมีวันที่ไม่ตดหรือเปล่าไม่มีครับมันสามารถที่จะทำให้แบคทีเรียในกระเพาะของหรือในทางเดินอาหารของเรามันสร้างอ่าตัวแก๊สออกมาได้แล้วตราบใดที่มันยังสร้างได้มันก็ไม่มีทางที่จะไม่ตดครับมันก็จะท้องอืดแน่นอนไม่ว่าคุณจะทำยังไงกับมันก็ตามนะครับริ่มเลือดอุดตันเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้างอันเนี้ยผมเคยทำไลฟ์เรื่องริ่มเลือดอุดตันและวิธีในการป้องกันมันมีทั้งริ่มเลือดอุดตันในระบบหลอดเลือดดำแล้วก็ในระบบหลอดเลือดแดงแต่ละแบบเนี่ยไม่เหมือนกันวิธีในการป้องกันแล้วก็สาเหตุความเสี่ยงก็จะไม่เหมือนกันให้เรากลับไปฟังไลฟ์ครั้งนั้นดูครับนะครับต้องไปค้นหาเอาเองนะคือผมจะไม่เอาลิงก์มาแปะให้แล้วก็ไม่บอกว่ามันอยู่ตรงไหนมันเป็นหน้าที่ของพวกเราแล้วถ้าเราอยากรู้จริงๆเนี่ยลองไปค้นหาความดูนะครับ อยากรู้ความเห็นของอาหารเสริมกลุ่ม Nerve น่าจะเป็น Nerve 2ใช่ไหมครับตัวเนี้ยผมเฉยๆแต่ถ้าเกิดคุณอยากจะกินก็กินได้นะครับส่วนใหญ่มันจะเป็นพวกอาหารเสริมที่มันมีตัวที่สกัดมาจากตัวบรอกโคลีใช่ไหม Sulforaphane ก็บางคนเขาก็บอกว่ามันชะลอวัยได้เพียงแต่ว่าข้อมูลมันยังไม่ได้แน่นขนาดนั้นถ้าเกิดคุณมีตังค์เหลืออยากจะกินก็กินได้ครับตัวนี้ไม่ได้อันตรายอะไรนะครับ คุณลูกช้างก็มาข้างนี้เหมือนกันคุณหลินด้วยนะคุณณไทยก็มาข้างนี้ที่ TikTok นะเราลองดูจะแยกไงว่าท้องป่องเพราะอ้วนหรือป่องเพราะว่ามีเนื้องอกมดลูกคุณลองเอามือบีบพุงแล้วดึงออกมาดูถ้ามันหนาๆนะนั่นเนี่ยไขมันหน้าท้องชัดๆนะครับแต่
แต่ถ้าเป็นเนื้องอกมดลูกเนี่ยมันอยู่ข้างในลึกๆมันไม่ควรจะทำให้หน้าท้องคุณหนาขึ้นมาได้เพียงแต่ว่ามันไม่สามารถแยกได้ถ้าเกิดว่าคุณมีทั้งคู่อยู่ด้วยกันเช่นเป็นคุณเป็นคนอ้วนที่มีเนื้องอกมดลูกไอ้อย่างเงี้ยตรวจไม่ได้แล้วเราก็ต้องไปให้คุณหมอที่เขาตรวจภายในเขาตรวจเราดูนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือถ้าเป็นผู้หญิงเราก็มีคำแนะนำอยู่แล้วว่าเราควรจะตรวจภายในปีละครั้งถูกไหมครับพอตรวจภายในเขาก็จะสามารถบอกเราได้เองนั่นแหละเราไม่ต้องมานั่งเดาเอ๊ะเรามีหรือไม่มีนะครับอืม ระดับคอร์ติซอลสูงทำไมถึงเหนี่ยวนำให้เกิดเป็นเบาหวานทั้งๆที่เป็น Catabolic ฮอร์โมน100%ฮะคอร์ติซอลเป็น Catabolic ฮอร์โมนเหรอไม่เห็นจะเกี่ยวอะไรกันเลยนี่นาคอร์ติซอลเนี่ยมันทำให้น้ำตาลสูงอยู่แล้วด้วยตัวมันเองนะครับมันเป็นฮอร์โมนซึ่งออกมาเวลาที่เรามีความเครียดและต้องการใช้น้ำตาลในร่างกายเช่นเวลาที่อยู่ๆเราเกิดมีเสือวิ่งไล่เราอย่างเงี้ยถ้าคอร์ติซอลเราไม่มีนะเราตายตรงนั้นเลยนะครับดังนั้นถ้าเราเครียดมีความจำเป็นจะต้องใช้พลังงานเยอะๆคอร์ติซอลมันก็จะออกมาแล้วก็สร้างน้ำตาลไม่ใช่สร้างมันทำให้ร่างกายเรามีน้ำตาลเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าความเครียดนั้นมันไม่ยอมหายไปไหนเลยเนี่ยก็จะเกิดภาวะที่ร่างกายมีน้ำตาลสูงตลอดเวลาในที่สุดมันก็จะดื้ออินซูลินนะครับแล้วก็เกิดเป็นเบาหวานได้เหมือนกันนะครับอืมมาทั้ง2ทางดีแล้วครับเดี๋ยวลองดูว่ามีทางไหนที่น่าสนใจบ้างนะครับ เรื่องของการนอนไม่หลับคุณจันเพ็ญผมเคยมีทั้งคลิปแล้วก็ทั้งไลฟ์ไปแล้วนะครับไลฟ์อยู่2-3อันด้วยมั้งคลิปก็มีเหมือนกันดังนั้นเนี่ยคุณต้องไปดูทางนั้นนะต้องไปหานะครับอะไรก็ตามที่ผมเคยตอบไปแล้วเนี่ยต้องมีหน้าที่ที่เราต้องกลับไปดูบ้างนะครับถ้าเราขวนขวายหาความรู้เราต้องการที่จะแก้ไขมันจริงๆเนี่ยอ่าผมก็ได้ทำวิธีแก้ไว้หมดแล้วนะครับ อย่างไรก็ตามบางคนจะไม่ได้รู้สึกว่านั่นคือปัญหาจริงๆจังๆหมายความว่าอะไรหมายความว่าบางคนเนี่ยเขาจะมองว่าปัญหาของเขาเนี่ยมันเป็นปัญหาที่ยิ่งใหญ่นะหนักต้องการการแก้แต่พอให้เขาพยายามแก้เขาไม่ทำเช่นบางคนบอกว่าเฮ้ยผมคิดได้ไงว่ามันเป็นปัญหาที่ไม่น่าเอามาตอบทำไมล่ะมันเราหนักขนาดนี้เราถึงมาถามไงถ้าไม่เป็นหมอนี่ก็ไม่ถามหรอก ถ้าขนาดนั้นเนี่ยนะผมมีคำตอบให้คุณอยู่แล้วทำไมคุณถึงไม่สามารถไปหามันได้เราก็มีเต็มยูทูบเลยคุณไปค้นมันนิดเดียวก็เจอแล้วนะครับแล้วก็ไปนั่งฟังมันก็ได้ความรู้ทั้งเรื่องนะครับนั้นความหมายอันนี้ของผมก็คือว่าถ้าเกิดว่าแม้กระทั่งผมมีข้อมูลให้คุณเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณยังไม่ไปหาแล้วมาตัดพ้อว่าผมไม่ตอบเนี่ยอันเนี้ยความผิดอยู่ที่คุณนะไม่ได้อยู่ที่ผมถูกไหมครับแปลว่าคุณยังไม่ได้รู้สึกว่าปัญหาเนี่ยมันยิ่งใหญ่ขนาดที่ว่าเราจะต้องไปหาทางแก้มันนะครับ ก็ต้องเข้าใจเรื่องพวกนี้ไว้เหมือนกันนะครับเพราะว่าบางทีคุณลองคิดดูสิปัญหาที่ยิ่งใหญ่เช่นอะไรบ้างสมมุติว่าคุณกำลังจะจมน้ำอยู่ใช่ไหมจมไม่จมแหล่แล้วถูกไหมครับแล้วคุณจะหวังว่ามันจะมีคนสักคนหนึ่งอยู่ไกลๆจะวิ่งมาช่วยคุณหรือคุณเห็นแบบข้างๆเนี่ยมันมีโฟมลอยมาคุณจะรอให้คนนั้นมาช่วยคุณหรือคุณจะไปเกาะโฟมนะครับคนคนนั้นเขาอาจจะอยู่ไกลๆแล้วเขาอาจจะช่วยคุณหรือไม่ช่วยคุณก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ตรงข้างๆคุณมีโฟมอยู่ ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าเฮ้ยเราหายใจไม่ได้แล้วอะถ้าเราไม่เกาะโฟมอันเนี้ยเราตายแน่นอนเลยน่ะความรู้สึกว่าปัญหานั้นมันสำคัญมันจะเป็นความรู้สึกแบบนี้แหละที่เราจะต้องทำทุกวิถีทางให้เรารอดให้ได้ไม่ใช่รอใครก็ไม่รู้นั่งเรืออยู่ตรงโน้นแล้วเขาจะเห็นไม่เห็นเราหรือตอบไม่ตอบเราหรือจะรักษาเราหรือเปล่าหรือจะมาช่วยเราจากการจมน้ำครั้งนี้หรือเปล่านะอันนั้นคือแปลว่าไม่ได้เร่งด่วนจริงนะครับอืม ตรวจร่างกาย CVS, SEM, RUPSB คืออะไรแปลว่าอะไรอันเนี้ยจริงๆผมว่าคุณจะต้องสอบถามคุณหมอนะ CVS เนี่ยย่อมาจาก Cardiovascular System เป็นระบบหล่อเลือดหัวใจ SEM เนี่ยย่อมาจาก Systolic Ejection Murmur ซึ่งมันแปลว่ามีเสียงฟู่ๆอยู่ที่หัวใจสักอย่างหนึ่งนะครับแล้วเสียงพวกเนี้ยมันจะพอบอกได้ว่ามันเป็นจากอะไรได้บ้างนะครับ RUPSB เนี่ยย่อมาจาก Right Upper Parasternal Border นะครับก็คือด้านขวานะครับ
right upper ก็คือขวาบน parasternal คือข้างๆกระดูกที่อยู่ตรงกลางกระดูกตรงเนี้ยตรงกลางหน้าอกเราจะเรียกว่า sternum นะครับข้างๆเราจะเรียก para sternal border ก็คือขอบงั้นสรุปก็คือได้ยินไอ้เสียงฟู่ๆเนี่ยเป็นแบบ systolic ejection คืออันนี้ไม่รู้จะอธิบายยังไงดีนะต้องเป็นหมอถึงจะพอเข้าใจคำนี้นะครับแต่ว่าไอ้เสียงตัวเนี้ยมันอยู่ตรงเนี้ยด้านขวาข้างบนนะครับอาข้างขวาด้านบน ซึ่งในตำแหน่งเนี้ยเราจะต้องสงสัยว่าอาจจะอาจเฉยๆนะครับอาจจะมีลิ้นหัวใจที่เป็นลิ้น aortic เนี่ยมันตีบนะครับบางคนก็เป็นเพราะว่ามันตีบจริงๆแต่บางคนเป็นเพราะว่ามันมีแคลเซียมมาเกาะโดยเฉพาะคนที่อายุเยอะนะครับพวกเนี้ยเราจะเรียกว่า aortic sclerosis นะครับในทางการแพทย์บางทีเราจะพอแยกกันได้นะครับคือในคนที่มีภาวะเนี้ยถ้า aortic sclerosis เนี่ยอาจจะไม่ต้องทำอะไรนะมันมีเสียงก็ช่างมันไม่ต้องทำอะไรกับมัน เราจะคลำชีพจรตรงนี้ดูว่าหลังจากที่หัวใจบีบตัวปุ๊บเนี่ยชีพจรมันขึ้นมาทันทีเลยเปล่าถ้าขึ้นมาทันทีปกติไม่ต้องทำอะไรอันนี้เป็น aortic sclerosis แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าหัวใจมันบีบเสร็จปุ๊บมันต้องรอสักพักหนึ่งอะกว่าชีพจรมันจะมาก็แปลว่ามีอะไรไปขัดขวางการที่เลือดมันจะออกมาตรงนี้ได้ดังนั้นเนี่ยอันเนี้ยน่าจะสงสัยว่าเป็น aortic stenosis นะครับซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับความดังของไอ้เสียงนี้เหมือนกันถ้ามันดังมากนะในทางการแพทย์เราจะแบ่งเป็น6เกรด6คือดังสุด 1คือค่อยสุดนะครับถ้ามันดังมากๆเช่นเกรด3เกรด4ขึ้นไปอย่างเงี้ยแปลว่าเฮ้ยมันต้องมีอะไรสักอย่างที่ลิ้นตรงนั้นแล้วแหละแล้วเราอาจจะต้องไปจับกับอาการที่เราเป็นด้วยว่าเรามีอาการอะไรอยู่ในนั้นไหมนะครับเพราะว่าลิ้น aortic ตีบเนี่ยมันทำให้ตายได้เลยนะบางคนก็จะมีอาการหน้ามืดถ้ามีอาการหน้ามืดกับลิ้น aortic ตีบแล้วเราฟังได้แบบเนี้ยอันนี้ต้องรีบทำเอ็กโคเพื่อดูว่าเป็นอะไรแล้วต้องรีบผ่าตัดแก้ไขลิ้นตัวนี้เดี๋ยวนี้เลยนะครับ ถ้าทำช้าเนี่ยบางคนตายก่อนนะครับหรือว่าถ้าเกิดคนไหนที่มีหัวใจวายทำหน้าที่ไม่ปกติน้ำท่วมปอดอันนี้ก็ต้องผ่าตัดแน่นอนนะรอไม่ได้นะครับอืมแต่ถ้าเกิดอยู่ๆมันมีแค่เสียงอย่างเดียวแล้วไม่มีอาการอะไรอย่างอื่นเลยอันนี้โอเครอได้เราค่อยไปหาดูว่ามันเป็นเพราะอะไรกันแน่นะครับแล้วทีนี้ไอ้คนที่มันมีลิ้นตัวเนี้ยตีบมากๆบางทีมันจะมีโรคแปลกประหลาดอันหนึ่งอ่าอันนี้เล่าให้ถ้าเกิดว่ามีหมอคนไหนเข้ามาฟังแล้วกันเล่าเล่นๆแล้วกันนะครับมันชื่อ Hades syndrome ถ้าใครเคยดูพวกหนังเรื่องอะไรอะหนังเทพเจ้ากรีกสมัยก่อนน่ะไอ้ตัวผู้ร้ายที่มันอยู่ในนรกเนี่ยมันชื่อ Hades ใช่ไหมตัว Hades เป็นเจ้านรกนี่แหละชื่อเดียวกันชื่อ Hades syndrome นะครับมันเป็นคนที่มีลิ้น aortic ตีบแล้วก็มีเลือดออกในทางเดินอาหารได้นะครับมันเกิดจากเส้นเลือดผิดปกติที่เราเรียกว่า arteriovenous malformation แล้วมันอยู่ตรงไหนก็ได้เลยของทางเดินอาหารของเราแล้วบางคนเนี่ยถ้ามีลิ้น aortic ตีบเนี่ย แล้วเจอมีเลือดออกในทางเดินอาหารหาสาเหตุไม่ได้เนี่ยวิธีรักษาคือไม่ต้องยุ่งกับทางเดินอาหารผ่าตัดไอ้ลิ้นนี้ให้หายเสียก่อนแล้วอาการเลือดออกในทางเดินอาหารมันจะหายเองโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลยอะงงอะสิช่างมันงงก็งงไปนะครับผมก็เล่าให้ฟังเฉยๆนะครับดังนั้นเวลาที่เราตรวจเจอ murmur อะไรสักอย่างที่หัวใจเนี่ยควรจะสอบถามคุณหมอเขานะว่าเขาสงสัยอะไรแล้วเราต้องทำอะไรต่อไหมบางทีมันจะมี murmur บางอย่างเราจะเรียกว่า innocent murmur แปลว่าไม่ต้องทำอะไรนะครับ ก็เสียงมันก็ธรรมดา มันอาจจะเกิดจากเหตุผลอะไรต่างๆนานาที่ไม่ได้อันตรายเราก็ไม่ต้องยุ่งกับมันนะครับ87คันตามตัวหมอบอกว่าไปเจอผิวแห้งตรวจสุขภาพแล้วเลือดปกติควรทำยังไงดีควรทำตามที่หมอเขาแนะนำครับอย่าให้ผิวแห้งนะครับแล้วก็ดื่มน้ำไปเยอะๆนะครับขอบคุณคุณมายุรานะครับที่สนับสนุนมานะครับถ้าใครสนับสนุนมาแล้วอยากถามคำถามเนี่ยถามมากับที่สนับสนุนเลยเพราะว่ามันจะเห็นชัดกว่าการที่สนับสนุนเสร็จปุ๊บแล้วมาถามทีหลังมันมองไม่เห็นนะครับบางทีอืม อ๋อ California University อันนี้ก็อันนี้ก็แปลกมันแปลกในหลายๆอย่างนะถามว่าคนคนนั้นที่เป็นสวเนี่ยเป็นหมอจริงหรือเปล่านะครับคุณลองเอาชื่อไปค้นก็ได้จบมหาเป็นหมอจริงนะครับเป็นหมอจริงๆจบมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งแล้วกันอันนั้นคุณต้องไปหาดูแต่มันไม่ใช่มหาวิทยาลัยหลักของเรานะไม่ใช่จุฬารามาศิริราชพระมงกุฎเชียงใหม่มอมขเนี่ยไม่ใช่เลยนะคุณลองไปหาดูแล้วกันผมหาเจออะนะครับ California University มีจริงๆมีจริงๆนะแต่
มีแต่อีกมันเอาไว้เทียบวุฒินะครับเช่นว่าคือสมัยก่อนไอ้ California U เนี่ยผมก็เคยไปหาข้อมูลมาตั้งนานแล้วเอางี้ดีกว่าตั้งนานแล้วตั้งแต่มันเคยมีเรื่องครั้งแรกที่มันออกข่าวใช่ไหมไม่ใช่ของสวคนนี้นะผมก็ไปอ่านมาแล้วก็อ๋อจริงๆเนี่ยไอ้เนี่ยมันเอาไว้เพื่อเทียบวุฒิสำหรับคนที่อ่าย้ายถิ่นฐานมาอยู่ที่ประเทศอเมริกาแล้วไม่สามารถทำงานได้เพราะว่าวุฒิที่มีเนี่ยมันเป็นวุฒิของประเทศอื่นแต่มันไม่ใช่วุฒิในประเทศอเมริกามันก็เลยทำมาให้แบบว่าเฮ้ยถ้าเทียบวุฒิมาเป็นของอเมริกาเนี่ยมันจะประมาณไหน ทีนี้มันพอเทียบได้ก็สามารถทำให้เขาหางานทั่วไปได้แต่มันไม่สามารถเอาอันเนี้ยไปบอกว่าเฮ้ยข้าพเจ้าเนี่ย qualify หรือมีความสามารถในการผ่านทุกอย่างที่ควรจะเป็นได้แล้วไปสมัครงานที่อเมริกาได้ทุกที่อันนั้นทำไม่ได้นะครับมันได้แค่เออถ้ามาเทียบของอเมริกาน่าจะประมาณไหนเพื่อให้นายจ้างเป็นคนพิจารณานะครับแต่ไม่ได้แปลว่าจบที่อเมริกาเข้าใจตรงนี้นะไม่ใช่ว่าได้ใบประกาศนั้นมาแล้วแปลว่าคุณจบที่อเมริกานะ มันแปลว่าคุณเอาใบอะไรสักอย่างที่คุณเคยเรียนจบจากประเทศอื่นเนี่ยไปยื่นให้เขาดูให้เขาลองดูซิเอ๊ะมันเทียบวุฒิกับอเมริกาประมาณไหนนะครับส่วนเทียบแล้วมันจะถูกหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้ผมตอบไม่ได้นะครับอืมตอบไม่ได้นะว่าเทียบออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับอันนั้นก็ต้องเป็นหน้าที่ที่จะต้องแต่ละคนที่เอาวุธตัวนี้ไปใช้อะก็ต้องมีหน้าที่พิจารณากันเอาเองว่าโอเคมันยังไงมันเป็นแบบไหนนะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้แหละนะครับ แต่ชื่อดีกรีนี่ก็ประหลาดๆอยู่นะดีกรีหรือตำแหน่งไม่ใช่ตำแหน่งปริญญานะครับในปริญญาเนี่ยเราจะไม่มีเราจะไม่มี academic rank นะครับคือเราจะไม่มีคำว่าปริญญารองศาสตราจารย์ปริญญาศาสตราจารย์เพราะไอ้ตำแหน่งพวกเนี้ยตำแหน่งทางวิชาการน่ะมันไม่สามารถเรียนกันได้ มันเรียนกันไม่ได้นะครับแล้วมันก็ไม่ควรจะอยู่ในดิโพลมาหรือใบประกาศนียบัตรใดทั้งสิ้นเช่นสมมุติผมจบหมอมาอย่างเงี้ยผมไม่สามารถบอกได้ว่าผมจบหมอศาสตราจารย์การแพทย์จากจุฬาไม่ได้นะครับผมจบแพทย์จากจุฬาได้เฉยๆจะไม่สามารถบอกได้ว่าผมจบศาสตราจารย์แพทย์จากจุฬามันเป็นไปไม่ได้มันไม่มีนะครับถ้าผมจะเป็นศาสตราจารย์เนี่ยก็คือโอเคคุณต้องไปทำงานในสายวิชาการแล้วก็มีการ ทำอะไรก็ไม่รู้คุณูปการหลายๆอย่างเนี่ยจนกระทั่งทางมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาพิจารณาแต่งตั้งเป็นศาสตราจารย์เป็นอะไรก็ว่าไปนะครับต้องเป็นแบบนั้นไม่ใช่เอามาแปะอยู่กับวุฒิอะไรเงี้ยซึ่งตรงนั้นก็ก็แล้วแต่เนาะว่ามันจะเอาไปทำอะไรอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันต้องไปลองดูเอาเองแล้วกันนะครับใครเขียนชื่อยามากรุณาเขียนชื่อเต็มมันมาด้วยนะครับชื่อการค้านี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับตอบไม่ได้นะครับอืม ที่อเมริกาต้องสอนนักศึกษาเหมือนไทยไหมก็มีบ้างครับเข่าเสื่อมมีวิธีบรรเทามีวิธีไม่หายหรือเปล่ามันจะแค่บรรเทาครับแล้วจริงๆผมเคยพูดไปแล้วนะใช้ Capsaicin ทาบริเวณเข่าก็ได้นะครับถ้ามันเจอเป็นเยอะก็ต้องเปลี่ยนข้อเข่านะครับถ้าเป็นเยอะแล้วไม่อยากจะเปลี่ยนก็ต้องทนทุกข์ทรมานกับมันต่อไปนะก็คือบอกได้เลยว่ามันจะไม่หายไปไหนเราก็อาจจะใช้ในการใช้ตัวพยุงข้อเข่าใช้ปลอกสวมก็ได้แค่นั้นเองนะครับ ยากินระยะยาวก็ไม่ได้เหมือนกันเพราะว่ายากลุ่มที่กินเพื่อลดอาการปวดข้อเข่าเนี่ยถ้าเป็นยากลุ่ม NSAID ก็จะมีปัญหาเรื่องไตเรื่องกระเพาะได้ถ้าเรากินไปนานๆนะครับเลือดออกง่ายได้นะครับบางคนก็มีเรื่องหัวใจวายได้ง่ายขึ้นกว่าปกติถ้าเรากินยากลุ่มพวกนั้นนานๆนะครับแต่ถ้าเราไปกินยากลุ่มที่มันมีสารอนุพันธ์ของฝิ่นหรือพวก Opiate พวกเนี้ยก็จะติดนะครับติดแล้วก็มีปัญหาต่อสมองปัญหาต่างๆตามมาเต็มไปหมดดังนั้นเนี่ย ถ้าเราจะกินยาแก้ปวดสำหรับกรณีที่เป็นเข่าเสื่อมไปแล้วเนี่ยไม่แนะนำถ้าจะกินก็กินได้แค่ระยะสั้นๆแบบอาทิตย์2องอาทิตย์พอแต่ถ้ากินนานกว่านั้นแล้วมันไม่หายเนี่ยคุณต้องไปผ่าตัดจบเรื่องไปเลยนะครับถ้าไม่ผ่าก็ต้องยอมทนทุกข์ทรมานแบบนั้นหรืออีกอย่างหนึ่งคือถ้าสมมุติว่าคุณยอมรับได้ว่าโอเคไม่เป็นไรล่ะฉันขอไม่ปวดเข่าได้ไหมขอกินยาให้เต็มที่แต่ฉันจะติดก็ไม่เป็นไรนะครับสมองฉันจะทำงานไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไตฉันจะพังจนกระทั่งต้องไปล้างไตก็ไม่ว่าอะไร หรือถ้าเกิดว่าไตของเราเนี่ยมันมันเสียจนกระทั่งน้ำท่วมปอดแล้วเราไม่ว่าอะไรหัวใจวายเราไม่ว่าอะไรเราขอเป็นอย่างนั้นดีกว่าขอเรากินดีกว่านะครับ
อันนั้นคุณทำไปเลยนะครับแต่ถ้ามันเกิดเรื่องขึ้นมากรุณาอย่าโวยวายกับหมอว่าทำไมถึงไม่ได้ฉันปวดจะตายอยู่แล้วหมอทำอะไรให้หน่อยมันไม่มีทางทำอะไรให้ยกเว้นผ่าตัดซึ่งถ้าถึงเวลาตอนนั้นที่มีผลต่อไตผลต่อหัวใจไปแล้วการผ่าตัดจะไม่ใช่เรื่องง่ายจะไม่ใช่ตามใจคุณว่าผมจะผ่าวันเนี้ยยอมรับผ่าวันนี้ได้ไหมคำตอบก็คือไม่ได้ก็ต้องควบคุมอาการไตกับหัวใจของคุณให้ปกติเสียก่อนหมอเขาถึงจะกล้าผ่าเพราะไม่ฉะนั้นผ่าแล้วตายขึ้นมาเขาก็แย่ถูกไหมครับอืม แล้วเวลาผ่าแล้วมันเกิดเรื่องขึ้นมาเนี่ยมันไม่ได้แย่ที่คุณอย่างเดียวหรอกถ้าเกิดคุณตายไปเลยเนี่ยก็คุณก็ไม่รับรู้อะไรใช่ไหมแต่คนที่ซวยเนี่ยคือหมอทำไมรู้ไหมญาติที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่มาจากไหนก็ไม่รู้เต็มไปบอกคุณผ่ายังไงเนี่ยถ้าไม่เป็นแบบนั้นเขาเป็นโรคหัวใจอยู่คุณไปผ่าเขาได้ยังไงเนี่ยเขาเป็นโรคไตทำไมไม่รอให้ไตเขาดีก่อนก็จะเถียงว่าอะไรก็คนไข้อยากจะผ่าเถียงขึ้นไหมไม่ขึ้นแล้วพอไม่ขึ้นเกิดอะไรขึ้นก็โน่นไงไปออกตาม Social Media ต่างๆแล้วก็เป็นเรื่องราวกันใหญ่สุดท้ายโรงพยาบาลก็ต้องจ่ายตังค์หมอก็เสียชื่อเสียงดังนั้นถ้าย้อนเวลากลับไปได้หมอไม่ผ่าให้ตั้งแต่แรกจบเลยแล้วก็ปล่อยคุณทุกข์ทรมานไปอย่างนั้นดีกว่าแล้วทุกข์ทรมานมันมาจากใครคุณเองนั่นแหละแล้วหลายๆอย่างบางอย่างแก้ได้ด้วยตัวเองเช่นน้ำหนักตัวที่เยอะไปนะครับเราบอกว่าเฮ้ยลดลงมาได้ไหมมันจะได้ลดอาการปวดเข่าเพราะว่าเข่าของเรามันเล็กนิดเดียวแต่น้ำหนักตัวมันแบบโอ้โฮมหาศาลเหมือนเราแบกโลกไว้ทั้งใบอย่างเงี้ยนะครับมันก็เจ็บสิครับเราจะลดมันลงมาหน่อยมันจะได้โอเคลดอาการปวดลงได้นะไปออกกำลังกายตรงข้อเข่าหน่อยเล่น quadriceps extension หน่อยนะครับหัดยืนขาเดียวเพื่อที่จะให้กล้ามเนื้อรอบๆเข่ามันมีความแข็งแรงในการลดการปวดของข้อเข่าทำหรือยังไม่ทำโอ้ไม่มีเวลาเหนื่อยการงานมันไม่ให้อำนวยคือถ้าเราผลัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆเนี่ยคนเดือดร้อนก็เราเองนะครับมันไม่มีใครจะเดือดร้อนไปกับเราดังนั้นเนี่ยหลายๆอย่างเรารู้ว่าต้องทำยังไงก็ทำเสียด้วยครับนะอืมเกือบนอนแล้วนอนไปเลยครับไม่ต้องรีบอะไรนะครับเอ๊ลองดูมีอะไรที่น่าสนใจ Sitagliptin กับ Metformin มีประสิทธิภาพในการควบคุมเบาหวานดีกว่ายาอื่นๆหรือเปล่าเอ่อมันก็ไม่ได้ถือว่าดีกว่ายาอื่นๆสักเท่าไรหรอกนะครับอืมแต่ว่ามันก็ถือว่าเป็นยาที่ค่อนข้างที่จะใช้ได้นะในคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยเรามักจะพยายามให้กิน Metformin ให้ได้เพราะว่ามันมีข้อดีหลายประการนะครับแต่ถ้า Metformin อย่างเดียวมันอาจจะเอาไม่อยู่ถ้าน้ำตาลเรามันสูงนะครับแต่ยาที่ผมมักจะชอบให้เดี๋ยวนี้เนี่ยก็จะเป็นกลุ่ม Metformin คู่กับยากลุ่มที่เราเรียกว่า SGLT2 inhibitor เช่น Empagliflozin Dapagliflozin พวกนี้เพราะว่ายาพวกนี้เนี่ยมันขับน้ำตาลออกมาทางปัสสาวะนะครับ ข้อดีของมันนะมันจะสามารถที่จะป้องกันโรคหัวใจกับป้องกันโรคไตได้ในยาตัวนี้ตัวเดียวเลยถึงแม้คุณไม่เป็นเบาหวานบางทีเราก็ให้ยาพวกนี้ในคนที่เป็นโรคหัวใจวายเหมือนกันนะครับมันสามารถที่จะแก้ไขภาวะพวกนั้นได้บ้างนะครับแล้วทำให้เก็บแมกนีเซียมเข้าไว้ในร่างกายซึ่งแมกนีเซียมมีความสำคัญยังไงผมก็เคยทำคลิปไปแล้วต้องลองไปฟังคลิปพวกนั้นดูนะครับ ดังนั้นผมจะให้ตัวนั้นมากกว่าแต่ข้อเสียมีไหมมีบางคนน่ะเกิดมีการติดเชื้อยีสต์ที่ทางเดินปัสสาวะนะครับโดยเฉพาะพวกที่เราดื่มน้ำไม่พออะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ทำความสะอาดให้ดีเชื้อยีสต์มันก็จะขึ้นนะครับอืมพวกนี้เป็นต้นเราก็ต้องเตือนคนไข้ไปและช่วงไหนที่แบบมีการเจ็บป่วยกินข้าวไม่ได้นะครับพวกนี้เนี่ยอาจจะต้องหยุดยาไปก่อนเพราะไม่ฉะนั้นจะเกิดภาวะที่รุนแรงที่เราเรียกว่า Euglycemic DKA ได้ซึ่งอันนี้อันตรายนะต้องไปโรงพยาบาลนะ แต่ไม่ว่ายังไงคนที่เป็นเบาหวานเวลาไม่สบายก็ควรจะไปหาหมออยู่แล้วเนาะไม่ควรจะมาแบบเดาเองเอ๊ะกินยาตัวนั้นได้ไหมรอพรุ่งนี้ได้หรือเปล่าคำตอบก็คือคุณอยากเสี่ยงกับสุขภาพของคุณมากน้อยแค่ไหนอะถ้าเสี่ยงมากอ้าวไม่เป็นไรชีวิตคุณเนาะแต่ถ้าเป็นผมว่าเราเป็นเบาหวานอะเรารู้ตัวดีว่ามันไม่ปลอดภัยไปหาหมอดีกว่านะครับจบเรื่องจะได้เข้าใจนะครับ โอ้อันนี้คุณหม่ามีฝนพูดมาตรงใจมากเลยครับกตัญญูซินโดรมแต่ผมจะเติมให้หน่อยนะครับว่ากตัญญูซินโดรมเนี่ยเวลาที่เราเจอจริงๆมันจะเรียกว่า acute กตัญญูซินโดรมอยู่ๆเป็นโรคกตัญญูเฉียบพลันขึ้นมาทันทีญาติที่ไม่เคยเห็นคนนี้มาก่อนอยู่ๆโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้แล้วบอกว่ารักษาญาติผมให้เต็มที่นะถ้ารักษาไม่หายนะหมอมีเรื่องแน่อะไรเงี้ยเนี่ยนะครับพวกนี้ก็พวกนี้ก็มีปัญหานะ
แต่เราก็เจอบ่อยคนแบบนี้โดยเฉพาะอยู่ประเทศไทยเนี่ยเจอประจำเลยสมัยที่แบบเราต้องทำงานไม่เคยได้ยิน Hades Syndrome ก็ดีนะครับจะได้ยิน อยู่กับคนเป็นโรคซึมเศร้าภาวะความเครียดต่อเนื่องมีโอกาสทำให้คนใกล้ตัวป่วยเป็นซึมเศร้าตามได้หรือเปล่าได้ครับได้เลยอันนี้ผมถึงเคยพูดไปว่าคนที่ดูแลคนที่เขาป่วยเรื้อรังไม่ว่าจะเป็นโรคทางกายหรือโรคทางใจทั้งหลายแหล่เราก็ต้องดูแลสุขภาพจิตใจของตัวเองด้วยนะครับเพราะว่าเราเนี่ยก็เป็นความเสี่ยงสูงมากแล้วนะเหมือนคุณลองดูโหนกระแสพี่หนุ่มเนี่ยวันๆรับแต่เรื่องชาวบ้านเขามาเต็มหัวไปหมดจนกระทั่งเขาเคยออกมาบอกเลยนะว่าตัวเขาเองก็ต้องพบจิตแพทย์ถูกไหม เพราะเอาแต่เรื่องแย่ๆของคนอื่นเข้ามายัดในหัวตลอดเวลาอย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ยมันมีผลแน่นอนนะครับไม่มากก็น้อยเนี่ยอืมความดันในเด็กมะรืนจะไปตามนัดก็ดีแล้วนะครับแจ้งหมอว่าสั่นตัวโยกกินยาไม่ดีขึ้นยังโยกอยู่หมอฟังสเต t แล้วบอกว่ามีเสียงหัวใจตีบแต่บอกได้ยินไม่เยอะส่งต่อไปโรงเรียนแพทย์ดีแล้วครับเพราะบางทีมันอาจจะไม่ใช่ตีบนะมันอาจจะเป็นลิ้นหัวใจรั่วนะครับโดยเฉพาะลิ้นหัวใจ aortic นะครับถ้า aortic รั่วเนี่ยมีสัญญาณมากๆเลยมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรสัญญาณทางการแพทย์เราเรียกว่า sign นะครับ มหาศาลDemoset sign นะ Corrigan pulse อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะเป็นงี้เลยเหมือนเหมือนอะไรเหมือนคนที่แบบฟังเพลงแล้วเข้าจังหวะอย่างเงี้ยหรือบางคนถ้าไปเคยดูคลิปของนกใช่ไหมนกมันก็ชอบทำอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย head bobbing อย่างเงี้ยนะครับนี่ก็เป็น sign หนึ่งในคนที่เป็นลิ้น aortic รั่วนะครับแล้วถ้าเป็นอันนี้ต้องรักษาแน่นอนอยู่แล้วเป็นในเด็กเนี่ยเรา ไม่รอแล้วบางทีมันไม่ใช่ความดันสูงเฉยๆมันเป็นความดันสูงชนิดแปลกๆชนิดที่ว่ามันเป็นเพราะว่าเส้นเลือดตีบไม่ใช่หัวใจไม่ใช่ลิ้นหัวใจตีบนะครับตรงนี้ก็ต้องไปดูเป็นพิเศษมันทำให้ความดันสูงที่แขนแต่ที่ขามันจะต่ำนะครับเนี่ยเราเรียกว่าภาวะ coarctation of aorta ซึ่งบางทีอันนี้อาจจะมีเหตุผลอื่นที่เราต้องไปตรวจเพิ่มเติมแล้วมันความผิดปกติไม่ได้มีแค่ที่เดียวนะอาจจะมีหลายที่ก็ได้นะครับอืมก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยนะครับ วันนี้เรามาดึกๆมาตอนที่คนเขาหลับไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะตอบคำถามเฉพาะบางอันอย่างที่บอกนะครับแล้วถ้าคนไหนที่เป็นเมมเบอร์เราตอบก่อนถ้าเป็นของคนทั่วไปต้องมันน่าสนใจจริงๆผมถึงจะดึงมาตอบนะครับเราก็จะได้เล่าได้ยาวขึ้นนิดหนึ่งนะครับ Prosthetic ที่ใส่มีอนุชันใช้งานหรือเปล่าแม่บอกว่าไม่อยากผ่าตอน60เพราะว่ากลัวนานไปต้องผ่าเปลี่ยนตอนอายุเยอะขึ้นไม่มีอายุการใช้งานครับใส่ไปได้เรื่อยๆนะครับเราใส่ไปตลอดชีวิตเลยก็ได้นะอืม Physiologic tremor กับ essential tremor ต่างกันยังไง Physiologic เนี่ยแปลว่ามันเกิดขึ้นด้วยเหตุผลทางร่างกายทั่วไปที่มันหายเองได้โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเช่นสมมุติว่าคุณกลัวคุณหนาวอย่างเงี้ยมันก็สั่นนะแต่พอหายกลัวหายหนาวมันหายสั่นไหมหายนั่นก็คือ physiologic tremor เสียส่วนใหญ่นะครับ essential tremor เนี่ยไม่หายทำยังไงมันก็ไม่หายนะครับเพราะมันเป็นที่ระบบประสาทที่มันมีปัญหาเราอาจจะใช้ยาแค่บรรเทาอาการของมันไว้เท่านั้นเองนะครับยาส่วนใหญ่ก็จะเป็นยากลุ่ม beta blocker นะครับแต่ไม่ว่าจะเป็นการสั่นแบบไหนเนี่ยจะต้องไปปรึกษาคุณหมอเขาเพราะว่าลักษณะการสั่นมันบอกโรคได้ซึ่งแต่ละโรคเนี่ยไม่เหมือนกันแล้วมันจะไม่ใช่มีแค่2โรคนี้เท่านั้นเองนะครับมันจะมีโรคอื่นอีกนะครับอืม โรค Rheumatoid มีอาการเหน็บชาที่ขาเป็นบ่อยๆเป็นอาการปกติของ Rheumatoid หรือเปล่า Rheumatoid ถ้ามันจะชามักจะชาที่มือเสียมากกว่าเพราะว่าข้อมือมันจะเอียงอย่างเงี้ยเกิดการอ่าบาดเจ็บของเส้นประสาทก็จะมีอาการแบบนั้นได้แต่ที่ขาเนี่ยไม่น่าใช่นะที่ขาก็ต้องไปหาคุณหมอเขาดูว่ามันเป็นอะไร Upper GI Bit จำเป็นต้องได้รับ Erythro ซึ่งแปลว่าอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันต้องได้รับแดง Erythro แปลว่าแดงก่อน EGD ไหมครับ Upper GI Bleed ต้องได้รับแดงก่อนที่จะไป EGD หรือเปล่าหมายความว่าน้ำแดง
หรือ Erythromycin ซึ่งมันเป็นยาที่เอาไว้ฆ่าเชื้อหรือว่าทำให้ทางเดินอาหารมันบีบตัวเร็วขึ้นหรือ Erythropoietin เป็นยาที่เพิ่มเม็ดเลือดแดงฉีดหรืออะไรครับหรือ Erythrocyte เม็ดเลือดแดงเขียนมาเต็มๆเลยครับจะได้รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่นะอืม Clenbuterol ผมทำคลิปไปแล้วครับไปฟังคลิปนั้นครับตอบไปเรียบร้อยแล้ว Erythromycin แหมก็เขียนมาให้จบเรื่องจะได้เข้าใจว่าทำไมจำเป็นต้องให้ Erythromycin ก่อน EGD หรือเปล่าไม่ได้จำเป็นครับเราไม่ได้จำเป็นต้องให้นะเคสที่อเมริกาผมไม่เห็นมีคนไหนเขาให้เลยแต่ก็จะมีบางคนเขาบอกว่าน่าจะให้ไว้หน่อยนะแต่สำหรับผมมันก็มันแล้วแต่ความชำนาญของหมอที่เขาทำแล้วกันนะแต่ที่ต้องให้แน่ๆก็คือ Proton Pump Inhibitor เนี่ยช่วย downgrade ulcer ที่เราเจอได้นะครับ ที่อเมริกาจะได้ตำแหน่งต้องใช้วิจัยสิทธิบัตรเท่านั้นเลยเหรอครับเท่าทราบเวลาเขียนหนังสือไม่เกี่ยวเกี่ยวได้ชื่อเสียงก็สามารถใช้ได้เหมือนกันแล้วก็ระยะเวลาในหลายๆมหาวิทยาลัยถ้าทำงานเกินเท่านี้ก็ได้ตำแหน่งแบบนั้นนะครับอืมตอนนี้ยังไม่ค่อยมีคำถามที่ผมรู้สึกว่ามันน่าสนใจมีแต่คำถามแบบทั่วไปดังนั้นเราก็จะข้ามไปก่อนนะคำถามบางอันเนี่ยเป็นคำถามที่ต้องไปปรึกษาคุณหมอที่เขารักษาคุณอยู่ด้วยนะ คุณเจษบอกว่าถ้าในครอบครัวผมมีคนที่เป็นเบาหวานไม่ค่อยดูแลตัวเองผมบอกเขายังไงให้ไปหาหมอไหมครับผมจะถามเขาก่อนว่าเขากลัวอะไรในการที่เขาไม่รักษาทำไมเขาถึงไม่ดูแลตัวเองมันมีเหตุผลอะไรนะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่ทราบเหตุผลของเขาเช่นเขากลัวหมอว่าเฮ้ยการใช้ยานานๆจะเป็นโรคตับโรคไตแต่เขาไม่รู้หรอกว่าไอ้ที่เขาเป็นอยู่ตอนเนี้ยถ้าไม่ดูแลรักษาเดี๋ยว โรคไตมันก็ถามหามากกว่าการที่ไปรักษาอีกใช่ไหมก็จะได้เข้าใจได้ถูกต้องบางคนกลัวหมอเพราะว่ากลัวโดนด่าอะไรเงี้ยที่ไปถึงน้ำตาลสูงทุกทีเลยเราก็บอกว่าเฮ้ยถ้าอย่างงั้นทำไมเราไม่ลองมาดูซิว่าอาหารอะไรที่เราพอคุมได้บ้างเราคุมตรงนั้นกันก่อนแล้วค่อยพาไปหาหมอดีไหมเราไปหาเราก็ไปด้วยจะได้ไม่ต้องโดนด่าอยู่คนเดียวเราก็ไปลอมไปฟังอีกด้วย1คนนะครับอย่างงี้เป็นต้นหรือบางคนถ้าเขาทำทุกอย่างแล้วยังไงก็ไม่ไปอยู่ดีเนี่ย เราก็บอกว่าเนี่ยบางทีการที่เราเป็นโรคพวกนี้เนี่ยนะบางครั้งน่ะอายุชีวิตของเราเนี่ยมันอาจจะไม่ยืนยาวอย่างที่เราอยากจะให้มันเป็นนะแต่ไอ้นั่นน่ะไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวหรอกชีวิตมันเหลือได้อีก10ปีเหลือ5ปีเหลือปีเดียวมันก็ไม่ได้น่ากลัวเท่ากับคุณภาพชีวิตที่เหลืออยู่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นเบาหวานจนถึงขั้นที่ต้องตัดขาเข้าไปทั้งอันอย่างเงี้ยตาก็มองไม่เห็นไตก็ต้องเสียไปเลยแล้วก็ต้องล้างไตอย่างเงี้ยคุณว่าคุณจะอยู่ในสภาพนั้นไปได้นานแค่ไหน ถ้าเกิดมันไม่ตายล่ะมันจะเป็นการอยู่ที่แบบทรมานมากเลยนะแต่มันก็มีบางคนที่เขาแบบไม่สนใจไว้ว่ากันในอนาคตตอนนี้ขอกินตามใจปากก่อนนะว่าเดี๋ยวตอนตัดขาก็ไม่ว่าแล้วเราก็บอกโอเคงั้นเราเตือนแล้วนะถ้าคุณเตือนแล้วคุณพูดแล้วเนี่ยคุณไม่ต้องพูดซ้ำคนเราเกลียดที่สุดคือการพูดซ้ำย้ำอยู่นั่นน่ะมันจะทะเลาะกันเองนะครับถ้าเป็นผมโอเคเขาโตแล้วเขาสามารถที่จะตัดสินใจอะไรได้ ในความเห็นของผมมองว่าคุณมีหน้าที่ที่จะให้ข้อมูลเขาให้ครบทุกอย่างทั้งข้อดีข้อเสียถ้าเขาเข้าใจแล้วและเขาไม่ทำมันเป็นเรื่องของเขาแล้วครับเพราะว่าทุกคนมีสิทธิ์ตัดสินใจได้คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะไปบังคับให้เขาทำอะไรสักอย่างเพราะว่าเขาไม่ใช่เด็กแล้วถูกไหมครับอืมดังนั้นเราก็ต้องบอกให้เข้าใจตรงนั้นไปนะครับ วันนี้ผมตอบคำถามเกี่ยวกับอะไรผมตอบคำถามทั่วไปนะครับแต่จะต้องเป็นคำถามที่น่าสนใจเท่านั้นนะครับถ้าไม่ใช่คำถามที่น่าสนใจเนี่ยก็คือต้องเป็นคำถามของเมมเบอร์หรือไม่ฉะนั้นคนที่โดเนตมาก็จะตอบคำถามคนนั้นก่อนแต่ถ้าเป็นคำถามคนทั่วไปเนี่ยตอบหมดยกเว้นถ้ามันไม่น่าสนใจผมจะไม่ดึงมาตอบนะครับส่วนว่าอะไรที่น่าสนใจไม่น่าสนใจอยู่ที่ดุลพินิจของผมนะครับไม่ใช่อยู่ที่ดุลพินิจของคนถามมานะครับอืม ที่อเมริกาคนอยากได้ตำแหน่งทางวิชาการมีระบบผลงานอะไรบ้างแต่ละที่จะไม่เหมือนกันครับก็จะเป็นวิจัยก็ได้จะเป็นชื่อเสียงระดับนานาชาติในการได้รับเชิญไปพูดก็ได้
นะครับหรือว่ามีการเขียนตำราเขียนอะไรออกมาหรือแม้กระทั่งระยะเวลาที่ทำงานก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ละโรงพยาบาลแต่ละมหาวิทยาลัยจะไม่เหมือนกันนะต้องรู้ต้องไปดูที่นั่นนะครับอืม กระดูกพรุนจากการสเตียรอยด์กินยาสเตียรอยด์ต้องใช้เวลานานเท่าไรถึงจะพรุนอันนี้ผมก็ตอบไม่ได้นะแต่โดยทั่วไปใช้ระยะเวลาเป็นเดือนนะครับอย่างไรก็ตามถ้าเกิดคุณพรุนอยู่ตั้งแต่แรกหรือมันบางตั้งแต่แรกอันนั้นก็คงกินปุ๊บได้ผลโดนปั๊บเลยนะครับน่าจะแค่เดือน2เดือนก็เรียบร้อยแล้วนะครับ งั้นเรื่องพวกนี้คุณก็ต้องไปปรึกษาคุณหมอที่เขารักษานะว่าเฮ้ยสเตียรอยด์เราต้องกินไปนานเท่าไรนะครับมีปัจจัยเสี่ยงเรื่องกระดูกแค่ไหนนะครับที่สำคัญคือถ้าหมอเขาบอกให้กินสเตียรอยด์มันก็ต้องกินนะเพราะว่ามันไม่มีหมอคนไหนหรอกที่แบบอยู่ๆคุณเอาสเตียรอยด์ไปกินเลยไม่มีนะมันต้องมีเหตุผลนะครับแล้วบางทีสเตียรอยด์เนี่ยมันหยุดไม่ได้ด้วยจะต้องกินไปตลอดชีวิตถ้ากินไปตลอดชีวิตแน่นอนมีปัญหาเรื่องกระดูกคุณก็ต้องไปสอบถามว่าเอ๊ะแล้วเรามีวิธีในการแก้ไขยังไงนะครับอา แน่นอนวิตามินดีต้องถึงแคลเซียมต้องถึงออกกำลังกายต้องออกนะครับแล้วที่เหลือถ้ามันยังมีปัญหาอยู่เนี่ยเราก็อาจจะต้องใช้ยานะครับเช่น Denosumab นะครับ Romosozumab นะ Bisphosphonate ชนิดต่างๆเพื่อที่จะให้กระดูกมันเนี่ยหนาตัวขึ้นนะแล้วก็ไม่ได้บางนะครับอืม19ปีเองมันติดรวดได้ตั้งแต่เด็กใช่ครับได้ตั้งแต่เกิดด้วยซ้ำไปไม่จำเป็นต้องได้ตั้งแต่19ปี19ปีนี่คือโตแล้วนะไม่ยังไม่เด็กเลยนะครับ พวกนี้เป็นตั้งแต่เด็กๆได้เลยนะครับโรคหัวใจที่มันรั่วมันตีบมันตันมันมีผนังหัวใจรั่วอย่างเงี้ยคุณเกิดมาก็เป็นได้ทันทีเลยไม่จำเป็นต้องรอจนถึงอายุ19หรอกครับนะดังนั้นไม่แปลกใจที่จะเจอนะครับถ้าดูคลิปเรื่อง Clenbuterol แล้วดูว่าอยากใช้แล้วคุ้มเสี่ยงหรือเปล่าอันนั้นคุณต้องเป็นคนตัดสินใจเอาเองนะครับไม่มีใครเข้ามาบอกได้เลยว่าเฮ้ยคุณใช้ Clenbuterol แล้วมันเป็นยังไงแต่ผมพูดง่ายๆเลยนะว่าในทางการแพทย์เราไม่ใช้กัน อืมคุณก็ลองคิดดูแล้วกันว่าทำไมในทางการแพทย์เราถึงไม่เอา Clenbuterol มาใช้มันมีอะไรเหรอนะครับถ้าถามแค่ถ้าพูดไปแค่นี้คุณคงจะพอเดาได้ว่าถ้าถามความเห็นของหมอเนี่ยหมอเขาจะตอบว่าอะไรแต่ถ้าเกิดคุณไปถามความเห็นของนักกล้ามคนที่เขาเล่นเพื่อแข่งนะครับทำ cutting อยู่เขาก็จะตอบคุณอีกแบบดังนั้นเนี่ยในเมื่อ2ฝ่ายตอบไม่เหมือนกันพูดไม่เหมือนกันมันอยู่ที่คุณแล้วแหละว่าคุณจะใช้หรือไม่ใช้และที่คุ้มเสี่ยงนี่คือคุ้มสำหรับคุณไหมนะ งั้นก็ต้องไปดูว่าคุ้มสำหรับคุณหรือเปล่านะครับกรดไหลย้อนมาพร้อมกับอาการท้องเสียอาหารเป็นพิษได้ใช่ไหมครับได้ครับมาพร้อมกันได้วัคซีนไข้หวัดใหญ่ถ้าร่างกายเราไม่ได้ติดหวัดง่ายจำเป็นต้องฉีดทุกปีไหมครับจำเป็นเป็นอย่างยิ่งเลยครับหวัดกับไข้หวัดใหญ่คนละโรคกันเลยนะครับแล้วยิ่งเราแก่ตัวเพิ่มขึ้นโอกาสในการที่จะป่วยหนักจากเรื่องโรคพวกเนี้ยมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไม่ใช่บอกว่าเฮ้ยเราไม่เห็นเคยเป็นอะไรมาแต่ก่อนเดี๋ยวที่ผ่านมาเนี่ยเราอายุน้อยกว่าวันนี้นะพรุ่งนี้เราก็แก่ขึ้นวันหนึ่งทุกครั้งที่เราแก่ขึ้นเนี่ยนะครับระบบภูมิต้านทานของเรามันก็อ่อนแอลงไปเรื่อยๆดังนั้นเนี่ยถ้าท่านแบบปล่อยปละละเลยอืมเราไม่ต้องป้องกันอะไรของเราก็ได้เนาะเดี๋ยวพอเราอายุเยอะเนี่ยทุกอย่างมันจะประเดประดังมาเต็มไปหมดแล้วถึงตอนนั้นมันก็แก้ไม่ได้นะครับ เหมือนสมมุติว่าคุณไปสนามรบที่หนึ่งแล้วคุณมีความเก่งพอสมควรหลบหลบคู่ต่อสู้ได้ใครมาเอาปืนยิงเราก็เห็นทันหลบได้หลบแต่มันต้องมีสักวันหนึ่งแหละคุณวิ่งมาตลอดเวลามันล้าแล้วหลบไม่พ้นโดนธนูยิงแต่ก่อนหน้านั้นมีคนบอกว่าเฮ้ยเนี่ยเรามีโล่นี้นะมีอันนั้นคุณลองถือสิแต่ฉันบอกว่าไม่เป็นไรหรอกเขายิงมาเขาก็เห็นหลบได้ไม่มีปัญหาจะถือโล่ไปทำไมให้มันหนักนะครับ แต่พอถึงวันที่คุณวิ่งไม่ไหวคุณพลาดนะครับหรือเขายิงคุณในมุมอับโรคมันมาในเวลาที่คุณไม่คิดว่ามันจะมาถ้าคุณไม่ได้ป้องกันไว้ตั้งแต่แรกคราวนี้แหละเสร็จนะครับคุณอาจจะโชคดีไม่ตายนะครับหรืออาจจะโชคร้ายกลายเป็นพิการก็ได้นะครับใครจะไปรู้นะครับ
ดังนั้นอะไรที่มันสามารถป้องกันได้ผมว่าก็ป้องกันไว้จะดีกว่านะครับเด็กอายุ8วันตรวจคัดกรอง Metabolic ผิดปกติโรค IEM อะฮะหมอเด็กบอกว่าเป็นโรคหายากคือ IEM มันมีตั้งหลายชนิดนะครับมันต้องขึ้นอยู่ว่าเป็นเอนไซม์ตัวไหนผิดปกติ มันขึ้นอยู่ว่ามีเอนไซม์ตัวไหนผิดปกติแล้วก็การรักษาเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเป็นอะไรนะครับเพราะว่าแต่ละอย่างเอ่อมันก็รักษาไม่เหมือนกันแล้วก็มีมันมีนี่ไอ้โรคแปลกๆซึ่งแต่ก่อนน่ะที่จุฬารู้สึกว่าจะเคยมีลงข่าวไปด้วยนานมาแล้วอาจารย์วรศักดิ์ที่แกทำเรื่องGenetic ของเด็กเขาไปเจอเด็กคนหนึ่งที่มันมีรู้สึกผื่นตรงปากเลยไม่รู้นะ และโรคนี้เราเรียนกันด้วยสมัยก่อนแต่มันเจอยากมากเลยชื่อ multiple carboxylase deficiency แล้ววิธีในการรักษาคือให้กินไบโอตินแล้วหายเลยเออนะครับแล้วดีขึ้นเลยดังนั้นโรค IEM เนี่ยมันมีหลายชนิดนะครับเราก็ต้องมาดูแต่ละโรคเนี่ยมันก็รักษาไม่เหมือนกันนะครับชาปลายมือปลายเท้าเวลาลุกขึ้นเร็วน่าจะมืดประมาณ3-4วิคือการเลือดน้อยใช่หรือเปล่า อืมอาจจะได้หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับถ้าเกิดคนเป็นโลหิตจางก็มีอาการแบบนั้นได้ถ้าเกิดคนไหนพักผ่อนไม่พอก็เป็นแบบนั้นคนไหนที่มีความดันต่ำมากๆโดยเฉพาะเวลาลุกก็เป็นแบบนั้นก็ได้ถ้าเกิดคนไหนที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วก็เป็นแบบนั้นก็ได้ดังนั้นเนี่ยถ้าเราไปตรวจร่างกายมาทุกอย่างปกติหมดเลยเนี่ยก็ต้องไปดูแล้วเราพักผ่อนพอเปล่ากินข้าวได้โอเคไหมออกกำลังกายหรือยังกล้ามเนื้อที่ขาแข็งแรงหรือเปล่านะครับนั่นเป็นสิ่งหลัก ถ้ามีไข้ตัวร้อนขึ้นไส้อาเจียนอ้วกแล้วดีขึ้นโควิดแล้วไม่ขึ้นสามารถเป็นอาการแพ้แลคโตสได้ไหมครับไม่ได้ครับแพ้แลคโตสเนี่ยจะไม่มีไข้ขึ้นนะครับแล้วจริงๆแลคโตสมันแพ้ไม่ได้นะมันมีแค่เราไม่มีเอนไซม์ในการไปจัดการกับแลคโตสก็คือภาวะที่เราเรียกว่า lactase deficiency นะครับไม่มีไข้นะครับไม่มีไข้งั้นถ้าเป็นกรณีเนี้ยต้องไปหาเหตุผลอื่นนะครับอาจจะเป็นเชื้อโรคอะไรสักอย่างก็ได้ถ้ามันดีขึ้นแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ในเน็ตมีขาย HPV DNA Self Test อันนี้มีความน่าเชื่อถือไหมครับ มีความน่าเชื่อถือครับลองไปเล่นดูก็ได้นะครับ ใครเขียนตัวย่อมาเขียนตัวเต็มด้วยนะครับ ไม่งั้นผมจะไม่สามารถตอบอะไรคุณได้นะ ถ้าคุณย่อมาผมจะย่อกลับด้วยนะ ส่วนคุณจะเข้าใจหรือเปล่าเรื่องคุณแล้วเพราะว่าในเมื่อคุณก็ทำตัวย่อมาให้ผมไม่เข้าใจผมก็จะทำตัวย่อให้คุณไม่เข้าใจเช่นเดียวกันนะครับ เป็นโรคออโตอิมมูนเป็นแผลที่ข้อเท้านาน3เดือนยังไม่หายให้กินสเตียรอยด์กับแคลเซียมวิตามินดีก็ดีแล้วครับแต่ว่าไอ้แผลที่ข้อเท้าเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับ Autoimmune หรือเปล่าคุณต้องไปลองถามคุณหมอเขาด้วยนะแล้วโรค Autoimmune น่ะมันคือโรคอะไรที่เป็นอยู่นะครับเพราะว่ามีตั้งหลายโรคถูกไหมแต่ละโรคเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะครับเช่นถ้าคุณเป็น Panniculitis ไขมันอักเสบหรือ Pyoderma gangrenosum การใช้สเตียรอยด์ก็อาจจะมีผลแต่มันต้องไปดูด้วยว่ามีโรคอะไรที่ทำให้เป็นโรคพวกนั้นตั้งแต่แรกเพราะว่าบางทีอาจจะต้องไปจัดการ ด้วยยาตัวอื่นที่ไม่ใช่สเตียรอยด์นะครับอืมหรือบางคนเป็นโรคขาดเอนไซม์แปลกๆอย่างเงี้ย Alpha 1 deficiency แล้วก็เกิดเป็นแผลที่ขานะครับอันเนี้ยวิธีแก้คือต้องใช้ไอ้ตัวเอนไซม์ตัวเนี้ยฉีดเข้าไปนะครับถึงจะดีขึ้นเล่นกีฬามันคือ push limit หลายครั้งเกินขีดจำกัดของร่างกายทำให้เกิดผลเสียถ้าไม่มาเวตสร้างกล้ามเนื้อแข็งแรงด้วยร่างพังแน่นอนใช่ครับ อันนี้ถ้าเล่นฟุตบอลวิ่งได้5นาทีวูบเป็นลมเคยเป็นโควิด2ครั้งตรวจควรจะไปตรวจปอดไหมครับไม่ควรจะตรวจปอดครับผมว่าเนี่ยคุณควรจะไปตรวจหัวใจก่อนอันดับแรกเลยนะครับถ้าเราวิ่งได้5นาทีแล้วเป็นลมในคนอายุน้อยเนี่ยเราต้องกังวลโรคหัวใจเต้นผิดปกติเป็นอันดับแรกเลยนะครับกรุณาไปหาหมอด้วยนะครับแล้วตอนนี้ห้ามออกกำลังกายเด็ดขาดเตือนไว้แล้วนะ เพราะว่ามันเคยมีคนเคสอย่างเงี้ยแล้วครั้งที่2อะไม่ตื่นอีกเลยหรือตื่นมาก็เป็นเจ้าทายนิทราเป็นนอนอยู่กับเตียงอย่างงั้นน่ะนะครับไปตลอดชีวิตดังนั้นกรณีของคุณจิรายุอันนี้คือผมว่าเสี่ยงมาก
พูดตรงเสี่ยงมากแล้วต้องตรวจเดี๋ยวนี้ไม่ใช่รอเป็นอาทิตย์หน้ารอเดือนหน้าได้ไหมยังไม่เลิกเรียนเลยยังทำงานอยู่เลยอะไรเงี้ยไม่ได้ต้องไปตรวจเลยนะครับโดยเฉพาะหัวใจนะครับถ้าตรวจไม่เจออะไรถามหมอเขาครับว่าต้องตรวจอะไรให้เจอเพราะเขาจะมีซักประวัติเรื่องก่อนที่จะเป็นลมมันมีอาการแบบไหนยังไงแล้วก็ดูที่ความเสี่ยงอันที่อาจจะต้องไปใส่เครื่องกระตุกหัวใจหรือบางทีก็ต้องเอาเครื่องไปวัดการเต้นของหัวใจเอากลับไปบ้านเลยเนี่ยใส่ไปเลยอาทิตย์2 อาทิตย์เดือนหนึ่งอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ น้ำเกลือโซเดียมคลอไรด์ล้างตาได้หรือเปล่า ถ้ามันไม่หมดอายุก็ใช้ได้ครับ ถ้ามันหมดอายุก็ไม่ได้ครับ ADHD กินยานานๆมีผลข้างเคียงไหมครับ มีครับ แต่ถ้าไม่กินจะแย่กว่าครับ ดังนั้นคุณควรจะต้องทำตามที่หมอเขาแนะนำ เราต้องอย่ากังวลเรื่องของผลข้างเคียงของยา ถ้ามันจำเป็นต้องใช้คือต้องใช้ครับ เพราะว่าปัญหาคือถ้าไม่ใช้ผลข้างเคียงมันจะเยอะกว่าคุณใช้ไปแล้วเกิดเรื่องเสียอีกนะครับ คุณซาบะเนี่ยมาแค่บ่นอย่างเดียวนะครับบอกว่ากระพุ้งแก้มอักเสบ2ข้างรักษามาปีครึ่งแล้วกินสเตียรอยด์ก็ไม่หายตัดชิ้นเนื้อก็ไม่เป็นมะเร็งคำตอบก็คือคุณถามหมอหรือยังว่าเป็นอะไรแล้วต้องทำยังไงต่อไปสิ่งเนี้ยที่ผมเกลียดมากสุดของคนไทยคือมันคิดอยู่ในหัวเสร็จปุ๊บแล้วก็ไม่รู้เป็นไรกลับมาบ้านแล้วมาบ่นอย่างเงี้ยหรือไปถามคนโน้นคนนี้แล้วไม่ได้คำตอบพอไม่ได้คำตอบก็บอกอ้าวทำไมเขาให้คำตอบมาไม่ได้อะไรเงี้ยหรือบางทีก็จะเถียงผมกลับมาว่าก็หมอเขาบอกไม่ได้ว่าเป็นอะไรเดี๋ยวถ้าหมอเขาบอกไม่ได้ว่าเป็นไรเราถามเขาต่อครับ แล้วต้องทำยังไงให้รู้ ถ้าหมอไม่รู้มีหมอคนไหนที่แนะนำเป็น Second Opinion ไหม เราจะได้ไปถามเขา แล้วบอกว่าตัดชิ้นเนื้อออกไม่เป็นมะเร็งแล้วมันเป็นอะไรล่ะที่ตัดชิ้นเนื้อไปดูอะมันเป็นอะไรอะตัดออกมาแล้วดู เพราะมันไม่ได้บอกว่าตัดชิ้นเนื้อแล้วมันดูได้แค่มะเร็งอย่างเดียวนะมันดูอย่างอื่นได้ด้วยถูกไหมว่ามันเป็นโรคเขาชื่อว่าอะไรถ้าเขาสงสัยว่าโรคเป็นอะไรบางทีเรารู้ชื่อโรคเราก็รู้ว่าอ๋อไอ้โรคนี้เนี่ยนะมันเป็นอย่างงี้แหละคุณทำยังไงมันก็ไม่ได้หายกินยามันไม่ได้ผล100%มันต้องมีบางโรคที่คุณต้องยอมรับแบบนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยเท่าที่อ่านมาเนี่ยอันเนี้ยยังไม่ได้ทำการบ้านเพียงพอว่าอยากรู้ว่าเราเป็นอะไรกันแน่โรคชื่อว่าอะไร รู้แล้วก็ได้ไปอ่านเพิ่มเติมหรือเอาไอ้ตัวโรคนั้นมาถามก็ได้ผมจะได้แบบตอบได้หน่อยว่าเฮ้ยโรคนี้มันเป็นเรื้อรังไหมกินยานานแค่ไหนถึงจะหายหรือบางทีไม่หายก็ต้องยอมรับว่ามันจะไม่หายคุณจะได้เลิกสงสัยว่าทำไม3-4เดือนมันถึงไม่หายถูกไหมครับอันนี้ต้องไปดูนะครับโรคหลอดเลือดอักเสบก็ต้องรู้ว่าหลอดเลือดอักเสบชนิดไหนนี่เพราะว่ามันไม่ได้มีแค่โรคเดียวนะครับ Kawasaki Takayasu นะครับเป็นpolyarteritis nodosum อามีตั้งหลายโรคนะใช่ไหมครับ Goodpasture syndrome เป็นโรคเส้นเลือดที่มันอักเสบจากการที่มี antibody บางอย่างก็ได้ต่อ basement membrane อะไรเงี้ยมีโรคหลายๆโรคแปลกๆเยอะแยะไปหมดนะครับเราก็คงต้องรู้ว่ามันคืออะไรกันแน่นะครับ ดังนั้นใครก็ตามที่รักษาแล้วไม่ดีขึ้นก็มีหน้าที่ที่จะต้องไปขวนขวายหา Second Opinion หรือคำที่หมอที่เชี่ยวชาญอีกคนหนึ่งเนี่ยเขาตอบคำถามเรามาถ้าเราไปหาใครแล้วไม่หายเราถามให้ละเอียดเลยถามอย่างเดียวเลยนะครับต้องทำยังไงต่อไปตอนนี้เป็นโรคชื่อว่าอะไรตัดชิ้นเนื้อแล้วเจออะไรแล้วต้องทำยังไงต่อในอนาคตมีหมอคนไหนที่เราแนะนำควรจะไปหาไหมถ้าหาแล้วไม่เจอเราทำยังไงดีไปหาอาจารย์แพทย์ที่โรงพยาบาลใหญ่ๆเลยไหมถ้าถึงระดับอาจารย์แพทย์แล้วเนี่ยแล้วคุณไม่หายนะ อันนั้นผมว่าในโลกนี้มันไม่น่ามีใครรักษาคุณได้แล้วเพราะว่าคนที่เก่งที่สุดดูให้คุณแล้วอะถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดคุณไปเจอคนที่แบบมันยังไม่เก่งที่สุดในเรื่องนั้นน่ะแล้วมันไม่หายหน้าที่ของคุณคือไปหาคนที่เก่งที่สุดถูกเปล่าถ้าคุณดูหนังจีนน่ะคุณจะเคยเห็นแบบเนี่ยมันต้องมีหมอเทวดาคนหนึ่งที่มันรักษาได้ทุกโรคถูกเปล่าได้ทุกอย่างที่เขาเป็นกันน่ะแต่ตอนแรกมาเจอเนี่ย10หมอ20หมอก็ไม่เห็นหายเลยก็เหมือนเดิมแต่พอไปแบบ เนี่ยเขาเล่าว่าบนภูเขาอันนั้นน่ะมันมีหมอเทวดาอยู่ข้างบนนะแต่เส้นทางในการไปภูเขาเจอหมอเทวดานี่โอ้โฮสุดยอดลำบากแล้วไปถึงก็ไม่รู้หมอเขาจะยอมรักษาคุณหรือเปล่ามันมีเงื่อนไขหลายๆอย่างถูกไหมแต่ในหนังจีนเขาก็เอาวะไม่หายในเมื่อมันไม่มีทางหายยังไงก็ตายเราพาขึ้นไปบนภูเขานะโอ้โฮผ่านทุกอย่างมาจนกว่าจะได้เจอหมอเทวดาตอนแรกเขาก็ปฏิเสธการรักษาอีกนะไปๆมาๆเราอุตส่าห์แบบดันด้นมาเราพยายามเราช่วยเขาทุกอย่างจนกระทั่งเขายอมรักษาให้ก็หายคุณก็ต้องแบบนั้นครับ ถ้าเจอหมอธรรมดาไม่หายรู้แล้วมันไม่รู้เป็นอะไรอยู่ดีต้องไปเจออาจารย์มันอาจจะเจอยากนะเพราะว่าโรงพยาบาลรัฐที่เจออาจารย์คือข้อแรกนัดคิวอาจารย์ยากอยู่แล้วข้อที่2ไปรอตอนแต่เช้าได้ตรวจดึกนะครับตรวจแป๊บเดียวด้วยอีกต่างหาก
นะแต่มันจำเป็นเพราะว่ามันมันไม่หายมันร่างกายคุณนะครับหรือถ้ามีสตังค์ก็คลินิกนอกเวลานัดเจออาจารย์โดยเฉพาะหรือไม่ก็ตามไปเลยว่าอาจารย์คนนี้ออกเอกชนที่ไหนไปหาเขาเสียจะได้จบเรื่องสักทีนะครับเท้าแสนปมไม่มีโอกาสรักษาหายครับในตอนนี้แล้วก็ใน20 10-20 ปีข้างหน้าไม่น่าจะหายเหมือนกันนะครับ Scoliosis ถ้าต้องนั่งหน้าคอมนานๆหาที่ดามหลังใส่เลยครับดามหลังไปเล่นโยคะแล้วก็ไปโหนบาร์อันนี้จะช่วยได้บ้างนะครับหรือ Pilates พวกเนี้ยตาแดงจากภูมิแพ้ขึ้นตาเบาหวานขึ้นตาจะรักษาต่างกันไหมเบาหวานจะไม่ทำให้ตาแดงครับดังนั้นถ้าตาแดงแล้วเป็นเบาหวานต้องเป็นโรคอื่นต้องไปหานะครับภูมิแพ้ขึ้นตามันจะคันนะครับตาแดงจากปรสิตจะไม่คันมันจะเจ็บนะครับดังนั้น3อันนี้ก็ไม่เหมือนกันแล้วนะครับ Squamous cell carcinoma เป็น moderate differentiate นี่คือขั้นไหน อันนี้ตอบขั้นไม่ได้ครับ มันบอกได้แค่ว่ามะเร็งอันนี้เนี่ยมันมีความก้าวร้าวขนาดไหน ถ้าเกิดมันเขียนว่า poorly differentiated เนี่ยคือก้าวร้าวมากนะครับ moderate นี่คือกึ่งๆกลางๆแต่มันไม่ได้บอกว่าขั้นไหน เพราะการจะบอกว่าขั้นไหนก็ต้องบอกว่าไอ้มะเร็งตัวเนี้ยมันอยู่ตรงไหนบ้างนะครับถ้ามันอยู่กับที่เล็กๆจุดเดียวอันนั้นก็เป็นขั้นที่1ถ้ามันกระจายไปทั้งร่างกายนั่นคือขั้นสุดท้ายถูกไหมครับดังนั้น การบอกว่ามันหน้าตาเป็นยังไงเนี่ยมันบอกได้แค่ว่าชนิดไหนก้าวร้าวแค่ไหนแต่เราไม่ได้บอกได้ว่ามันอยู่ขั้นไหนนะครับดังนั้นต้องไปดูว่าคุณหมอเขาตรวจเจอไอ้มะเร็งตัวเนี้ยอยู่ตรงไหนของร่างกายบ้างนะครับลองสอบถามเขาดูแล้วกันนะครับเป็นญาติเป็นมะเร็งสมองป่วยติดเตียงต้องฟีดอาหารการที่เขาไม่ตายอยู่เขายังดิ้นรนอยากมีชีวิตมากๆไม่เกี่ยวอะไรกันเลยครับมันเป็นของมันอย่างนั้นนั่นแหละเขาอาจจะไม่ได้ดิ้นรนอยากจะมีชีวิตมากขนาดนั้นก็ได้แต่ว่ามันไม่ตายเองนะครับก็มีแบบนี้เหมือนกันนะครับ ดื่มน้ำเย็นไม่เกี่ยวเลยใช่มันไม่เกี่ยวอะไรกันนะครับ Heartburn น้ำเย็นมันไม่ได้ทำอะไรให้เส้นเสียงถูกทำลายอะไรขนาดนั้นหรอกนะครับแต่ว่ามันอาจจะทำให้มันมีการหดเกร็งบ้างอะไรเงี้ยนิดๆหน่อยๆทำไมรู้สึกว่าปวดท้องกระเพาะหายากินให้ปวดเร็วๆเหมือนแก้ปวดยากมากใช่ครับมันไม่ได้หายเร็วขนาดนั้นนะครับฉีดยาหายปวดท้องยากมากมันเป็นเรื่องปกติของโรคกระเพาะใช่ไหมครับใช่นะโรคกระเพาะคุณทำยังไงมันก็ไม่ได้หายเดี๋ยวนั้นนะครับทรมานเสียด้วยซ้ำไปดังนั้นเนี่ยบางทีเราต้องป้องกันมันตั้งแต่แรกนะครับ คุณพิวเรื่องไรเคียนพานัสผมเคยบอกไปแล้วว่าต้องลองถามหมอแตงโมดูนะครับหมอแตงโมนี่จะเจอเรื่องพวกนี้มากกว่าผมนะลองถามเขาดูอายุ74หัวใจโตใส่เครื่องกระตุกหัวใจได้หรือเปล่าถ้าหมอเขาแนะนำให้ใส่ก็ใส่ได้ครับแต่ถ้าหมอเขาไม่แนะนำก็ไม่ได้จำเป็นต้องใส่นะครับมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับหัวใจโตปกติเราจะไม่ใส่เพราะว่าหัวใจโตมันต้องใส่เพราะว่ากังวลว่ามันมีการเต้นผิดปกติของหัวใจเท่านั้นเองนะครับ อายุ3-4ชายควรตรวจมะเร็งลำไส้หรือเปล่า ถ้าในครอบครัวไม่เคยมีใครเป็นมาก่อนก็ไม่จำเป็นครับรอโน่น45แล้วค่อยว่ากันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีประวัติครอบครัวทุกคนเป็นมะเร็งลำไส้หมดเลยอันนี้ควรจะต้องตรวจนะครับ Lorazepam 2มิลลิกรัมกินมาปีครึ่งแล้วจะเป็นอัลไซเมอร์ไหมครับอัลไซเมอร์จะเป็นหรือไม่เป็นเนี่ยไม่ทราบนะแต่มันมีผลต่อความจำของคุณแน่นอนกินมาเกิน1ปีก็มีผลเกิน1เดือนก็มีผลแล้วครับดังนั้นตอนเนี้ยไม่ว่าคุณจะความจำประมาณไหนนะถ้าคุณหยุดกินไปได้มันจะดีกว่าเดิมแต่หยุดกินไม่ได้แล้วยังไงก็จะกินเพราะว่าไม่กินแล้วนอนไม่หลับไม่กินแล้วกระสับกระส่ายมี panic attack อย่างเงี้ย แล้วก็ไม่กล้าพอที่จะเลิกอันนั้นก็ต้องรับผลต่อไปนะครับเราไม่สามารถมีวิธีจะบำรุงความจำของคุณให้มันดีขึ้นได้ในขณะที่ความจำมันยังโดนยาตัวเนี้ย
คอยทำร้ายอยู่นะครับอืมยังไม่มีอะไรที่เราน่าจะเอามาตอบข้ามให้หมดก่อนดีกว่านักกีฬาเพาะกายกินราว6-7,000แคลอรีน้ำหนักตัวช่วง Off season เยอะเพราะเหตุใดช่วง Off season จะแข็งแรงพลังมากกว่าปกติกับมี High blood pressure เกิดจากสาเหตุอะไร ก็ถ้าช่วง Off season เรามีพลังงานเยอะเราได้พลังงานเยอะๆก็จะแข็งแรงกว่าไม่ได้แปลกอะไรนะครับเพราะมันกินไม่บรรยะบรรยังเลยนะครับคือถ้าเรามีพลังงานในร่างกายที่เรากินเข้าไปเยอะมันก็ต้องแข็งแรงอยู่แล้วคุณลองไปดูสิช่วง cutting ที่ต้องอดอาหารพลังงานมันมีน้อยแรงก็จะน้อยยกก็จะได้เบาลงอันนี้ไม่ได้แปลกใจอะไรเหมือนคุณกินข้าวคุณไม่กินข้าวอย่างเงี้ยนะครับวันไหนกินข้าวแรงมาวันไหนไม่กินข้าวมันยกอะไรไม่ขึ้นนะครับก็จะรู้สึกว่าเราไม่แข็งแรงไม่เป็นธรรมดาอยู่แล้วนะครับ อันนี้อะไรโควิดทำให้ตาแดงด้วยหรือเปล่าสามารถทำให้ตาแดงด้วยได้ครับแต่ไม่ต้องทำอะไรนะครับผลคัดกรองเลือด Isovaleric acidemia 2 methylbutyryl coagulation deficiency ชื่อยาวโรคนี้ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะแต่ปัญหาคือแล้วมันทำอะไรได้อันนี้ก็ต้องไปถามอาจารย์ที่เชี่ยวชาญทางด้าน metabolic ของเด็กแล้วล่ะอืม Zolpidem ยานอนหลับทุกชนิดมีผลต่อความจำหมดครับ ไม่ต้องแปลกใจเลยนะเพราะมันเป็นกฎการทำงานของสมองเราดังนั้นทุกอย่างมีผลหมดเลยทุกอย่างไม่มีตัวไหนปลอดภัยทั้งสิ้นนะครับบางคนจะบอกว่าเฮ้ยตัวนี้ไม่ติดตัวนี้อย่างงั้นอย่างงี้คือไม่ว่าจะตัวติดตัวไม่ติดยังไงมันก็มีผลต่อความจำหมดแหละนะครับนี่ undifferentiated undifferentiated chronic vasculitic ulcer of both legs ถ้าอย่างงั้นโรคเนี้ยไม่ได้หายนะบอกไว้ก่อนว่ามันไม่หายนะครับ แล้วอันเนี้ยจะต้องใช้ยามากกว่าสเตียรอยด์เฉยๆด้วยซ้ำไป ถ้ามี Antiphospholipid อันนี้ต้องให้ยาที่มันต้านการแข็งตัวของเลือดตลอดชีวิตหยุดไม่ได้นะครับจะหยุดได้เฉพาะตอนผ่าตัดเท่านั้นแหละตอนนั้นก็หยุดไม่ได้นะครับดังนั้นอันเนี้ยมันแปลว่าถ้าเกิดเรารู้จักชื่อโรคอยู่แล้วเนี่ยเราต้องไปรู้ต่อไปด้วยว่าแล้วมันเป็นยังไงนะโรคบางโรคไม่หายอย่างเช่นโรคนี้เป็นต้นอันเนี้ยไม่หายนะครับแล้วไม่หายมันทำอะไรได้บ้างบรรเทาอาการอย่าให้มันเป็นมากขึ้นได้อันเนี้ยทำได้ ถ้าสเตียรอยด์อย่างเดียวเอาไม่อยู่ก็ต้องใช้ยากดภูมิตัวอื่นเสริมเข้าไปด้วยนะครับซึ่งตัวไหนนี่ต้องไปถามคุณหมอที่เขารักษาดูแล้วนะครับงั้นของคุณพี่ตาผมจะตอบแค่เพียงเท่านี้นะครับส่งอะไรมาเพิ่มนอกจากนี้ก็คือมันต้องไปถามหมอที่เขารักษาเราอยู่ดีนั่นแหละแล้วถ้าเกิดเรากังวลสงสัยมีอะไรอยากจะบ่นเอาให้หมอที่เขารักษาเราฟังให้หมดเลยเขาจะได้เข้าใจกันแน่ว่าเฮ้ยตกลงคุณกลับบ้านไปแล้วมันเจอปัญหาอะไรบ้างที่เรากังวลอยู่นะครับบางทีเราไปถึงหมอแล้วเราไม่ได้เล่าให้ฟังเราก็เขาก็เอ๊ะไม่รู้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมว่าเรามีปัญหาอะไร จมูกตันตอนนอน ถ้าไม่ยอมพบแพทย์เพื่อสั่งยาควบคุมจะมีตัวอื่นทดแทนหรือเปล่าไม่มีนะครับยาที่มันทำให้จมูกหายตันเนี่ยมันก็มีหลายตัวแต่เกือบจะทั้งหมดอะมันต้องให้หมอสั่งทั้งนั้นแหละนะครับเช่น Ipratropium อย่างเงี้ยเป็นต้นที่พ่นเข้าไปในจมูกนะหรือบางทีก็อืมบางตัวก็อาจจะไม่ต้องก็ได้มั้งเช่นพวกที่มันมีสเตียรอยด์อยู่นั้นน่ะอาจจะไม่ต้องแต่แน่นอนว่าอย่าให้ลมมาโดนหน้าเยอะๆนะครับหรือว่าถ้ามันเย็นมากๆบางคนก็เป็นนะครับ Antihistamine ถ้ามันง่วงนอนน่ะถ้าง่วงนอนก็มีผลแต่ถ้าไม่ง่วงก็ไม่ค่อยมีผลนะครับอะไรก็แล้วแต่ทำให้คุณง่วงได้อันนั้นน่ะมีผลต่อความจำเสมอคุณจำง่ายๆเลยไม่ต้องไปนั่งสนใจว่าเอ๊ะมันเป็นยาตัวนั้นเป็นยาตัวใหม่ยาตัวเก่ายาในอนาคตหรืออะไรตัวไหนก็แล้วแต่ถ้ามันทำให้คุณง่วงมันมีผลต่อความจำแน่นอน
จะมากจะน้อยแล้วแต่คนนะครับ Bell Palsy ไม่ต้องกินวิตามินหรือทำอะไรเสริมครับ มันไม่สามารถช่วยได้ มันจะหายก็หายของมันเอง ถ้ามันไม่หายก็ต้องไปทำการกระตุ้นไฟฟ้าที่เส้นประสาทที่ไปเลี้ยงตรงบริเวณนั้นนะครับ ขอบคุณคุณชนกชนนะครับที่สนับสนุนมานะครับอืม เรื่องการนอนไม่หลับผมแก้ยังไงตัวผมไม่เคยมีปัญหาเรื่องนอนไม่หลับนะครับดังนั้นน่ะผมไม่ต้องแก้อะไรทั้งสิ้นนะแต่สำหรับคนที่นอนไม่หลับมีปัญหาแล้วจะแก้ยังไงดีผมเคยทำคลิปไปแล้วแล้วก็เคยมีไลฟ์ด้วยไลฟ์นี่คือตอบคำถามเรื่องเกี่ยวข้องกับการนอนหลายๆอย่างดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณสนใจก็ลองไปดูไลฟ์อันนั้นมันจะมีคำถามที่ตอบไปนะครับแล้วก็ก่อนพวกอ่าวิธีในการแก้หลายๆอย่างผมก็ตอบไปหมดแล้วในนั้นนะครับ อยากเลิกยานอนหลับเนี่ยอย่างแรกที่คุณต้องทำคือคุณต้องมีกำลังใจก่อนเพราะว่าเวลาเลิกมันเหมือนคนเลิกยาเสพติดนะครับตอนคนเลิกยาเสพติดเกิดอะไรขึ้นมันลงแดงใช่ไหมกระสับกระส่ายมีความอยากยามากๆเลยยังไงก็ต้องกินเข้าไปให้ได้อารมณ์หงุดหงิดนะครับวิตกกังวลนอนไม่หลับเนี่ยมันจะมาเป็นชุดเลยทั้งหมดนะครับ งั้นเวลาเลิกยานอนหลับข้อแรกคุณต้องมีความแข็งแรงทางจิตใจก่อนว่าคุณจะเลิกให้ได้เลิกเพราะอะไรคนเราจะทำอะไรสำเร็จได้มันต้องมีเป้าหมายไม่ได้บอกว่าเราขอเลิกมันไม่ค่อยได้อะไรเท่าไรคุณต้องเลิกบอกว่าฉันอยากจะเลิกเพื่อที่จะอายุยืนมีความจำที่ดีจะได้อยู่กับลูกหลานไปนานๆดูแลลูกหลานในวันที่เขาสามารถจบการศึกษาแต่งงานได้เราอยากจะเป็นแบบนั้นข้าพเจ้าจะต้องทำยังไงก็ได้ให้หยุดยานอนหลับให้ได้อย่างงี้มีเป้าหมายแล้วนะครับ งั้นคุณต้องหาเป้าหมายมีแรงบันดาลใจแล้วเวลาจะลดเนี่ยต้องปรึกษาคุณหมอเขาเพราะว่ามันต้องค่อยๆลดหยุดทันทีเลยไม่ได้นะครับส่วนว่าลดได้เร็วแค่ไหนแล้วแต่การตอบสนองแต่ผมบอกไว้ก่อนเลยนะเมื่อไหร่ที่คุณลดครั้งแรกเนี่ยคุณจะมีอาการที่ผมว่ามาทั้งหมดนอนไม่หลับกระสับกระส่ายใจสั่นบางคนเหงื่อแตกบางคนหงุดหงิดวิตกกังวลไปทุกอย่างกลัวโน่นกลัวนี่คิดวนเวียนอยู่ในหัวเยอะแยะไปหมดนะมีแน่นอน แล้วไม่ได้มีแค่วันเดียว บางคนมีอย่างเงี้ยไปเป็นอาทิตย์เลย แล้วสุดท้ายถ้าจิตใจไม่เข้มแข็งพอ เป้าหมายไม่ชัดเจนพอ มันจะกลับไปกินเหมือนเดิม บอกเลย มันจะกลับไปกินเหมือนเดิม แล้วก็จะมาท้อตัดพ้อว่าทำยังไงดีแก้ไม่หายสักทีเลยไอ้เนี้ยไม่มีใครแก้ให้คุณได้ยกเว้นตัวคุณเองนั่นแหละที่ต้องแก้เองนะครับระหว่างที่มีอาการพวกนั้นเยอะๆการที่ไปออกกำลังกายเนี่ยมันช่วยได้นะครับแต่บางคนก็จะมีข้ออ้างไม่ยอมออกอีกเนาะถ้ามีข้ออ้างผมก็ไม่รู้จะช่วยไงเหมือนกันล่ะนะครับบอกได้แค่วิธีแต่มันเป็นวิธีที่คุณต้องทำเองนะครับเราไม่สามารถที่จะไปบังคับหรือว่าช่วยให้คุณทำได้นะผมไม่สามารถทำให้คุณออกกำลังกายได้นะอืม ทาน Arcoxia แล้วเป็นลมตอนขับรถ Arcoxia เนี่ยคุณมีอะไรแปลกๆอย่างหนึ่งที่จะเล่าคืออเมริกาไม่มีเออยาดีขนาดนี้ทำไมอเมริกาถึงไม่มีล่ะน่าแปลกใจอะไรไหมอืมอเมริกาเนี่ยมันเป็นหนึ่งในประเทศที่มีความเข้มงวดทางด้านของ FDA มากที่สุดในโลกอย่างใดเลยมันมีข้อดีกับข้อเสียข้อดีก่อนยาที่ดูมีอันตรายที่สุดเนี่ยมันจะไม่ได้โผล่มาที่อเมริกาหรือต่อให้มันได้รับการเอาออกมาใช้แล้วเนี่ย FDA จะแบบจับจ้องอยู่ตลอดเวลามีอะไรผิดปกตินิดหนึ่งถ้ามันมีปัญหาอันตรายถอดออกเลยทันที FDA ไม่สนหน้าอินหน้าพรหมทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าคุณจะจ่ายตังค์ FDA แค่ไหนมันก็จะถอดออกนะครับแต่ข้อเสียของมันก็คือยาอะไรที่มันเป็นยาใหม่ๆยาดีๆอย่างเงี้ยที่มีโอกาสจะช่วยเหลือคนได้น่ะไม่มีทางจะได้มาที่อเมริกาเลยสักนิดเดียวจนกว่าจะมีการวิจัยจนกระทั่งแบบมั่นใจเต็ม100%ยกตัวอย่างยาที่ใช้ในการรักษาพังผืดปอดตัวหนึ่งชื่อ Pirfenidone กับ Nintedanib พวกเนี้ยมีในญี่ปุ่นก่อนอเมริกาสักประมาณ10ปีได้ ก่อนอเมริกา10ปีเลยนะอเมริกาไม่มีไอ้2ตัวนี้นะจนกระทั่งไอ้ยา2ตัวเนี้ยมันมีการทำวิจัยที่อเมริกาแบบอย่างใหญ่ตัวอย่างเป็นหมื่นคนน่ะแล้วหลายๆงานด้วยไม่ใช่แค่งานเดียวทำหลายอันทำโดยคนที่ไม่ใช่คนกลุ่มเดียวกันด้วยแล้วมันเห็นว่าโอเคมันได้ประโยชน์อย่างงั้นเราถึงเอามาใช้มันไม่ใช่แบบอยู่ๆจะใช้ก็เอาออกมานะครับ
นี่ข้อดีข้อเสียของการที่ FDA มันเข้มข้นมากๆนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนมาด้วยนะครับผมมาสะดึกใช่ผมจะมาดึกต่อมหมวกไตจะไม่ใช่ราครับต่อมหมวกไตร้ายที่ไม่ใช่โรคเนี่ยไม่มีจริงนะครับที่เขาพูดกันเนี่ยคือไม่มีความเป็นจริงทางการแพทย์นะครับดังนั้นก็อย่าไปเชื่อนะครับแต่ถ้าคุณเชื่อไปแล้วอ๋อหมอคนนั้นเขาบอกว่ามีต่อมหมวกไตร้ายผมต้องทำอย่างงั้นอย่างงี้ถ้าคุณเชื่อเขานะตามสบายเลยครับแต่ถ้าถามผมมันไม่เป็นจริงในโลกนี้ไม่มีคำว่าต่อมหมวกไตร้ายมันไม่ร้านะครับ หมอมงคลบอกว่าเหงือกร่นก็ปลูกเหงือกได้หมอฟันส่วนใหญ่บอกว่าเหงือกร่นแล้วร่นเลยไม่รู้แก้ไงเหมือนกันอันนี้ต้องถามหมอเพียวแล้วล่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับคือเรื่องฟันกับเรื่องเหงือกเนี่ยผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเลยรู้แค่มันผุมันไม่ผุมันมีปัญหาแต่ปัญหาอะไรแล้วแก้ยังไงไม่รู้แล้วต้องส่งให้คนที่เขาเชี่ยวชาญคือเราก็ต้องยอมรับนะอะไรที่เราไม่รู้เนี่ยไม่ใช่ว่าเราดันทุรังจะแบบรู้มันให้ได้ทำให้ได้ทุกอย่างมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับอืม แต่มันก็มีข้อยกเว้นคือผมเคยอยู่เวรที่ห้องฉุกเฉินแล้วมันมีคนหนึ่งเนี่ยปวดฟันมากมานอกเวลาแล้วหมอฟันไม่มีใครอยู่เวรแล้วคือเราจะทำยังไงกับเขาคือปวดฟันให้ยามันก็ไม่หายคือเราก็แบบเออว่ะแล้วเราจะทำไงถอนฟันก็ถอนไม่เป็นนะกรีดหนอนให้ฟันก็ทำไม่เป็นเหมือนกันแล้วจะทำไงอะอย่างดีก็เอกซเรย์มันก็ไม่หายปวดใช่ไหมเราจะได้รู้มันมีปัญหาตรงนี้แหละแต่มีปัญหาแล้วยังไงต่อใช่ไหม ผมก็ว่าเนี่ยเอ่อย่างดีผมก็ฉีดยาชาให้คุณได้นะแต่ผมไม่รู้ฉีดยังไงนะไม่รู้คือรู้ว่าในปากมันมีเส้นประสาทอยู่สักที่หนึ่งอะนะตอนหมอฟันเขาฉีดมันมีเส้นประสาทที่วิ่งมาจากตรงกลางเงี้ยแต่ผมไม่รู้มันอยู่ตรงไหนว่ะแต่หมอฟันไม่มีนะแล้วคุณจะเอาไงผมอะฉีดให้คุณได้นะแต่ผมไม่มั่นใจนะว่าจะฉีดได้ถูกต้องแล้วคุณจะหายหรือคุณจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าคนไข้บอกว่าไม่เป็นไรหมอฉีดไปเลยผมก็ผมก็มั่นใจเหมือนกันโอเค ชัวร์นะคือผมไม่สามารถการันตีได้ว่าผมทำได้หรือไม่ได้นะนี่เลยเว้ยเอาหนังสือ Anatomy มาวางไว้กลางห้องฉุกเฉินแล้วเปิดดูเลยว่าเส้นประสาทเส้นนี้มันอยู่ตรงไหนแล้วก็ชี้ให้คนไข้ดูมันอยู่ตรงเนี้ยผมจะฉีดไอ้เนี่ยคุณโอเคเปล่าถ้าโอเคผมฉีดตรงนี้เลยแล้วก็ฉีดไปเลยปรากฏว่าได้ผลว่ะโชคดีไปคือทำในสิ่งที่ตัวเองไม่รู้อะแต่ว่าคนไข้มันโอเคเราก็ไม่สนใจแล้วกันในเมื่อไม่มีใครสนใจเราใช่ไหมคนไข้ก็โอเคเราก็โอเคเปิดหนังสือให้เขาดูว่าเขายังมั่นใจว่าเราทำได้ทั้งๆที่เราไม่รู้เรื่องเนี่ยโอเคทำไปหายหายตอนเช้าก็แบบส่งหมอฟันเลยไม่รู้ทำไงนะแก้ไม่ได้เหมือนกันนะได้อย่างดีก็คือฉีดยาชาฉีดๆกันไว้เสียเรียบร้อยบล็อกทุกเนิร์ฟที่เราคิดออกอย่างเงี้ยให้มันคาชาไปครึ่งปากเลยนะครับนั่นแหละอืม รักษาต่อมลูกหมากโตทาน Finasteride ล่าสุดไปเจาะน้ำในเข่าเพราะหกล้มจ่าย Piroxicam มามีผลข้างเคียงมีปัญหาเรื่องการถ่ายปัสสาวะอย่างงี้ควรทานยาตัวนี้อยู่หรือเปล่าทานได้ครับไม่มีปัญหาอะไรจริงๆแล้วเขาเอาต่อมหมวกไตรมามโนว่าเป็น Adrenal Insufficiency หรือเปล่าไม่ใช่ครับคือเขาจะพยายามบอกว่า Adrenal Insufficiency มันมีเป็นสเปกตรัมนะครับถ้าสเปกตรัมน้อยๆยังไม่ได้รับการวินิจฉัยในทางการแพทย์มันไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่ามันมีปัญหาที่แบบหมอทั่วไปเขาตรวจไม่เจออาการอ่อนล้าอ่อนเพลียนอนไม่หลับเป็นผื่นตรงนั้นปวดตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับหาอะไรก็หาไม่เจอก็โทษว่าเป็น Adrenal Insufficiency ไว้ก่อนเป็น Adrenal Fatigue ไว้ก่อนแล้วก็ต้องบอกต้องกินตัวนั้นกินตัวนี้นะอะไรอย่างเงี้ยคืออันนี้ก็มั่วไงทำไมมั่วรู้ไหมมันเป็นแค่คอนเซปต์ฟังดูดี แต่ไม่มีงานวิจัย ถ้าไม่มีงานวิจัยไม่มีข้อมูลคุณจะมโนเองไม่ได้ว่าทำอย่างงี้แล้วมันได้ผลนะครับเราอยู่ในยุคที่แบบต้องมีข้อพิสูจน์แล้วนะครับ Fish oil คนปกติทานได้ไหมครับได้ครับแต่รายละเอียดต้องไปเปิดดูเอาเองผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับว่ามันเป็นยังไงรายละเอียด Panic รักษานานไหมครับนานครับเพราะมันขึ้นอยู่กับสภาพจิตใจแต่ละคนด้วยดังนั้นต้องปรึกษาคุณหมอทางด้านจิตเวชดูนะครับ
ไวรัส B ไม่ได้ทำให้ไตทำงานแย่ลงครับแต่ถ้าตับมันแย่แล้วไตก็จะแย่ลงได้นะครับ A มันก็มีข้อยกเว้นเหมือนกันถ้าสมมุติว่าเป็นกลุ่มที่เรียกว่าเป็นเส้นเลือดอักเสบจากไวรัส B พวก polyarteritis nodosa เนี่ยไตมีปัญหาได้เหมือนกันนะแต่มันเป็นกรณีพิเศษจริงๆที่มันเป็นแบบนั้นมีได้โอเคหมอคนหนึ่งบอกเราสังเคราะห์โปรตีนหลายชนิดได้ด้วยไม่ต้องทานเนื้อสัตว์จริงหรือเปล่าครับไม่จริงครับผมเคยเห็นแล้วแหละคลิปนั้นน่ะนะที่บอกว่าเป็นศาสตราจารย์อะไรสักอย่างใช่ไหมครับด็อกเตอร์หรืออะไรผมจำชื่อจริงๆก็จำได้นะแต่ไม่บอกออกมาเพราะว่าเดี๋ยวมันก็หาเรื่องเราอีกแต่บอกได้เลยว่าเป็นความรู้ที่ผิดนะครับผิดมหันต์นะไม่รู้ว่าแก่มาได้อย่างนั้นได้ยังไงนะครับความรู้พื้นฐานเนี่ยก็ไม่รู้นะครับไปบอกว่าข้าวเนี่ยมันมีกรดอะมิโนจำเป็นครบทุกอย่างมันไม่ครบอะคุณไปเอาข้อมูลที่ไหนมาบอกว่ามันครบนะครับ มันมีข้อมูลตรงไหนบอกว่ามันครบไม่มีนะอันนี้ก็เพี้ยนแล้วนะเพี้ยนใหญ่เลยไม่รู้เอาสมองส่วนไหนของเขาคิดนั่นคือไม่รู้คิดมาได้อย่างนั้นยังไงนะคนเราไม่ต้องกินโปรตีนเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับของคุณมินคุณไปถามหมอเลยครับนะไม่งั้นผมตอบคุณไปนิดหนึ่งคุณก็จะมีแต่โน้นแต่นี้ออกมาเยอะแยะนะครับถ้าไปหาเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยถ้าเขาไม่เจออะไรโอเคก็ดีไปแต่ถ้าเขาเจออะไรก็จะได้รู้ว่ามันเจออะไรนะครับ แล้วเราไปสอบถามเขาเลยเพราะว่ามันไม่ใช่ว่าการไปตรวจวันแรกแล้วคุณจะได้คำตอบทุกอย่างบางอย่างเนี่ยมันต้องใช้การตรวจหลายๆครั้งถึงจะพอบอกได้ว่าอ๋อมันเป็นยังไงเขาก็ต้องไปดูโรคที่มันน่าจะเป็นมากกว่าก่อนแล้วพอไม่เจออันนี้เราก็ไปหาโรคถัดไปแต่เราจะหาทีเดียวทุกโรคพร้อมกันมันไม่ได้นะครับอืมลูกช้างบิดประตูทับนิ้วตัวเองแล้วได้ Alcoxia จากหมอมากินหายปวดนิ้วแต่ระหว่างขับรถอาเจียนเวียนหัวเหงื่อออกเป็นลมเลย อ๋อมันพวกนี้บางทีมันคลื่นไส้อาเจียนจากตัวยานะครับกัดกระเพาะอะไรพวกนี้ก็สามารถทำให้เกิดได้นะครับเนี่ยฟันล่างจะบล็อกที่แบบ inferior alveolar nerve lingual buccal คือผมอะไม่รู้เรื่องอะไรเลยผมก็เปิดดูว่ามันมีเส้นไหนตรงอยู่ตรงไหนก็บล็อกมันให้หมดทุกเส้นเนื่องด้วยแบบก็มาถามเขาให้คนที่แบบไม่เชี่ยวชาญด้านนั้นมารักษาด้านนั้นน่ะไอ้ที่คุณคิดดูดิคนแบบเนี้ยนะแต่เราก็แบบเอาวะก็เป็นหมออยู่คนเดียวตรงนั้นไม่ทำก็ไม่ได้นะมันจะปล่อยไปอย่างนั้นก็ไม่ได้อยู่ดีเราก็ไม่รู้จะทำไงดีก็ทำแบบนี้ไปนะครับสรุปคนนั้นปวดฟันเพราะอะไรรากมันเป็นหนองครับ ก็ส่งให้เพื่อนทันตแพทย์นะครับซึ่งมันไม่เคยอยู่เวรเลยกลางคืนมันก็แบบทันตแพทย์ไม่ได้อยู่เวรไม่น่าเชื่อคือแบบว่ามันมีด้วยเหรอวะทันตแพทย์ไม่อยู่เวรทั้งที่แบบโรงพยาบาลนั้นก็บอกเนี่ยมันไม่ต้องอยู่เวรมันแบบ4โมงคลินิกเสร็จก็กลับบ้านแล้วมันไม่ได้กลับนะมันไปเที่ยวต่ออย่างเงี้ยเที่ยวกลางคืนเราก็อ้าวเฮ้ยนี่เที่ยวอยู่เหรอวะเหี้ยแล้วเฮ้ยนี่มันต้องบล็อกยังไงวะเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยมันก็พูดอะไรมาก็ไม่รู้ฟังไม่รู้เรื่องก็สุดท้ายก็ต้องไปเปิดหนังสือ Anatomy ดูอยู่ดีว่ามันทำยังไงนะครับ แล้วก็ไอ้ Syringe ที่ใช้บล็อกยาผมก็ไม่มี Syringe เหมือนของหมอฟันด้วยที่มันหน้าตาเหมือนเป็นเหล็กๆหน่อยครับของเราก็เข็มธรรมดานี่แหละเข็มที่มันปกติใช้ฉีดยาชาที่ผิวแล้วฉีดในปากก็ฉีดได้เหมือนกันนะเอาให้มันเล็กๆพอแล้วอืมฟันต้องไปขูดหินปูนทุก6เดือนก็ดีแล้วครับถ้าเลี่ยงอาหารที่ทำให้เป็นตัวก่อมะเร็งแทบทุกอย่างถือว่าทำเกินไปหรือเปล่าก็ไม่หรอกครับมันสามารถทำได้นะครับ Cat Burner ไม่รู้จักว่ามันคืออะไรครับที่เผาแมวเหรอครับคือไงสมมุติว่าแมวตายไปแล้วเราจะเอาไปเผาอย่างเงี้ยเหรอครับ ไม่รู้เหมือนกันนะครับเตาเผาแมวเนี่ยคือมันเป็นยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันต้องลองไปหาดูอ้าวตกลงเป็น Fat Burner
ก็ต้องบอกชื่อสารของมันมาก่อนนะครับแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีตัวไหนดีสักตัวหนึ่งอะนะครับเครื่อง EECP ย่อมาจากอะไรครับไม่เจ็บหน้าอกแต่มี CAC 1,001กินยาสเตตินมีประโยชน์ไหม EECP ย่อมาจากอะไรครับหือ External counter pulsation หรือเปล่าถ้าใช่คุณไม่มีอาการไม่ต้องทำเสียเวลานะเพราะว่าโดยทั่วไปเครื่องเนี้ยจะทำในคนที่มีเส้นเลือดหัวใจตีบโดยต้องพิสูจน์แล้วนะด้วยว่ามีการทำ CAC ไม่ได้พิสูจน์ว่ามันมีนะครับดังนั้นถ้าให้ข้อมูลมาแค่เนี้ยคำตอบคือไม่คุ้มแต่ถ้าเกิดข้อมูลคุณมีมากกว่านี้คุณต้องถามคุณหมอเลยว่าทำไมถึงต้องทำเพราะว่าข้อแรกคุณต้องมีโรคเส้นเลือดหัวใจตีบที่รักษาไม่ได้รักษาแล้วยังมีการเจ็บแน่นหน้าอกอยู่ตลอดเวลาทำทุกอย่างแล้วมันยังไม่หายนะครับหรือไม่สามารถผ่าตัดได้หรือไม่สามารถสวนหัวใจได้คือต้องมีของที่มันแก้ไขไม่ได้สักอย่างปุ๊บเนี่ยแล้วก็เจอภาวะนี้พอเจอภาวะนี้อันเนี้ยแหละที่ทำ external compensation ได้นะครับ แต่ถ้าบอกว่าเอ้ยเนี่ยไปตรวจมาแล้วแคลเซียมสกอร์1,100ให้กิน Statin แล้วก็ไปทำเครื่องนี้คำตอบคือไม่ได้ผิดนะครับผิดหลักทางการแพทย์ในการเอาเครื่องนี้มาใช้นะครับแต่ถามว่าอันตรายหรือเปล่าคงไม่นะครับเพียงแต่ว่ามันก็เสียตังค์หน่อยนะครับเสียเท่าไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะตอบไม่ได้ขอบคุณคุณ Hoshi นะครับที่สนับสนุนมานะครับงานวิจัยความเป็นพิษต่อปอดโดยไม่ใช้สัตว์ทดลองมีคำแนะนำเกี่ยวกับ test model อื่นที่ใช้ได้หรือเปล่า ไม่มีเลยครับเพราะถ้าเราจะใช้ถ้าไม่ใช้สัตว์ทดลองก็ต้องเป็น in vitro test ถ้า in vitro test มันก็แบบไม่100%เสมอไปคุณอาจจะใช้แบบเซลล์ไลน์อะไรมาสักอย่างแล้วทดลองดูอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะก็ต้องเป็นเซลล์ปอดก็ต้องเอา pneumocyte type 1กับ type 2มาลองทดลองกับของที่เป็นแบบนั้นนะครับแล้วดูซิว่ามีปัญหาอะไรไหมนะครับก็คงมีได้แค่แบบนี้ถ้าจะทดลองของที่อยู่ในปอดนะครับหรืออาจจะต้องใช้พวก respiratory epithelium พวกเนี้ยมาทดลองเหมือนกันอืม คุณแอฟฟี่บอกว่าตอนนี้ที่ประเทศไทยเช้าแล้วก็สวัสดีตอนเช้าประเทศไทยด้วยนะครับตื่นเช้ามากเลยฟันล่างจะใช้ความยาวเข็มยาชา30มิลตอนนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใช้เข้าไปเท่าไรนะแต่รู้เปล่าว่าผมทำไงผมนี่เลยคือตอนนั้นเนื่องด้วยความไม่รู้เราก็เอกซเรย์ออกมาก่อนว่าหน้าตามันเป็นยังไงแล้วก็วัดความยาวของฟันว่ามันยาวเท่าไรแล้วก็แทงเข็มให้มันลึกกว่านั้นแต่ก่อนที่จะแทงลึกกว่านั้นเนี่ยเราก็ฉีดเข้าไปตรงผิวๆให้มันชาก่อนชาแล้วก็ค่อยๆadvance เข็มเข้าไปแล้วก็อ่า aspirate แล้วก็ฉีดเข้าไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันได้ความลึกที่เราต้องการนั่นแหละวิธีขี้โกงแล้วมันก็ชาไม่น่าเชื่อ แต่มันมีคนที่เคยแต่หลังจากนั้นผมก็ไม่เคยทำอีกเลยนะมีไอ้เคสนั้นเคสเดียวนะครับที่ที่ทำให้นอกนั้นก็แบบไม่เอาอะเราโชคดีไม่เจออีกแล้วนะครับเรื่องพวกช่องปากนี่ผมก็รู้สึกว่ามันลำบากนะมีเคสหนึ่งเป็นกรามมันค้างมากรามค้างเนี่ยตอนแรกผมก็ทำไม่เป็นนะในการที่เอาreduce ให้กรามมันกลับเข้าไปที่เดิมได้แต่ตอนหลังรู้เทคนิคแล้วโอ้โฮง่ายมากไม่น่าเชื่อมันง่ายขนาดนี้เราก็คิดว่ามันดึงๆยังไงทำไมมันอะไรเงี้ยตอนหลังพี่ที่เป็นคนที่เขาเชี่ยวชาญมาแล้วเขาสอนบอกว่าน้องให้คนไข้อะนั่งอยู่ตรงพื้นก็ได้หรือนั่งเก้าอี้ที่มันเตี้ยๆแล้วเราขึ้นไปข้างหลังเขาอย่างเงี้ยแล้วเอามือจับกรามล่างอะแล้วก็ทิ้งน้ำหนักตัวลงไปทั้งตัวเลยแล้วขนาดนั้นเหรอมันไม่กรามมันไม่หลุดออกมาเหรอพี่อะไรเงี้ยบอกว่าไม่ต้องเดี๋ยวก็รู้เนี่ยถ้าไปทำท่าอื่นเนี่ยมันยากกว่านี้เยอะเนี่ยเราก็อ๋อเออดีก็ทิ้งน้ำหนักตัวลงไปเลยทั้งตัวแล้วก็เลื่อนเฮ้ยเข้าเลยเร็วมากเลยง่ายมากหลังจากนั้นนี่คือกรามหลุดมานี่คือเรามือหนึ่งเลยแป๊บเดียวเสร็จนะเสร็จปุ๊บกลับบ้านอ๋อเอาไปประคบเย็นเอาแล้วกันเดี๋ยวมันจะปวดไปสักพักหนึ่งกินยาแก้ปวดไปก่อนครับ
Salbutamol กับ Ipratropium Bromide ต่างกันยังไงกลไกการทำงานของมันต่างกันครับ Salbutamol เนี่ยมันเป็นเรียกว่าเป็น Beta 2 agonist นะครับคือมีมันเป็นสารสื่อประสาทตัวหนึ่งที่จะไปจับกับระบบอัตโนมัติที่เราเรียกว่า sympathetic นะครับพวกเนี้ยมันจะเป็นตัวที่ขยายหลอดลมนะครับแต่ไอ้ Ipratropium เนี่ยมันจะเป็นอีกระบบหนึ่งเราเรียกว่าระบบ parasympathetic นะครับจะไปต่อต้าน parasympathetic นะคือในทางเดินหายใจของเราเนี่ยมันจะมีระบบประสาทอัตโนมัติอยู่นะครับอันหนึ่งคือ sympathetic อีกอันหนึ่งคือ parasympathetic นะครับ2อันเนี้ยมันจะทำงานตรงกันข้ามนะ sympathetic เนี่ยมันจะกระตุ้นทำให้หลอดลมเราเนี่ยมันขยายตัวลดปริมาณสารคัดหลั่งต่างๆนะครับทำให้มันหายใจโล่งขึ้นนะครับแต่ถ้าเรากระตุ้น parasympathetic มันก็ได้ผลตรงกันข้ามนะหลอดลมหดตัวมีเมือกออกมาเยอะๆอะไรเงี้ยนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราใช้มันคู่กันบางทีต้องใช้คู่กันSalbutamol ใช่ไหมไปกระตุ้น Sympathetic ให้มันเปิดเยอะๆนะครับแต่พอมันเปิดเยอะอ้าวไอ้ Parasympathetic มันยังอยู่ที่เดิมมันทำงานเท่าเดิมเราไปแก้มันได้ไหมถ้าเราเอาบอกว่าโอเคเรากระตุ้น Sympathetic โอเคหลอดลมเปิดแล้วแต่ในเมื่อมันยังมีอีกตัวหนึ่ง Parasympathetic ที่มันยังมายุ่งเนี่ยเราเอา Ipratropium เนี่ยไปบล็อกมันได้ไหมไปบล็อกให้มันทำงานไม่ได้สุดท้ายมันจะได้หลอดลมขยายเบ้อเริ่มเทิ่มเลยนะครับซึ่งในบางครั้งเราก็ต้องทำแบบนั้นนะครับ California University ผมตอบไปแล้วในตอนแรกนะ ถ้าสงสัยก็ลองย้อนกลับไปฟังดูอีกรอบหนึ่งนะครับ Andropenic Alopecia ผมเคยทำคลิปไปแล้วครับ ลองไปหาดูนะครับลองไปหาดู มีคลิปเรียบร้อยแล้วว่าต้องทำยังไงกลิ่นเหม็นในกระเพาะอาหารส่งผลต่อคนรอบข้างเกิดจากอะไรไปตรวจลำไส้แล้วหมอบอกว่าปกติเกิดจากอาหารที่มันย่อยครับแล้วบางกรณีคือถ้ามันปกติเนี่ยคุณส่องกล้องเข้าไปดูหรือยังว่าคุณไม่ได้มีถุงอะไรที่มันซ่อนอยู่ตรงคอที่ทำให้อาหารมันไปค้างอยู่ตรงนั้นได้ซึ่งมันจะส่งกลิ่นเหม็นออกมานะต้องลองไปดู Thalidomide ยาดีมากไม่ผ่าน FDA อเมริกาผ่านในตอนแรกแต่เขาไม่รู้ว่ามันมีปัญหาเพราะว่า Thalidomide เนี่ยมันเป็นยาที่สมัยก่อนใช้ในการลดการอาเจียนของคนที่แพ้ท้องแต่มันไปทำให้แขนขาของเด็กเนี่ยไม่เจริญนะครับก็เลยออกมาเป็นตัวที่แบบเด็กไม่มีแขนขาเราจะเรียกภาวะนี้ว่า Phocomelia นะแต่ว่า Thalidomide เนี่ยหรือยาในกลุ่มเดียวกันมันเป็นยาที่ดีมากๆเลยนะสำหรับมะเร็งบางอย่างดีแบบมากๆเลยด้วยซ้ำไปตอนนี้มันเลยมี Second Generation ที่อเมริกาใช้อยู่ตอนนี้ชื่อว่า Lenalidomide งงอะดิงงช่างมันไม่สนใจรู้ไว้ยงงก็ปล่อยงงไว้แล้วกันแต่มันมีใช้ครับผมก็ยังใช้กับคนไข้บางคนเลยใช้ Lenalidomide นะครับเป็นอนุพันธ์อีกตัวหนึ่งที่คล้ายๆกับ Thalidomide แต่มันเจ๋งกว่ายังไงก็ตามเราไม่สามารถให้ในคนท้องได้เพราะว่าเด็กมันออกมาจะเป็น Phocomelia ไม่มีแขนขานะครับอืมกรามค้างเกิดจากอะไรเกิดจากการที่มันหลุดออกมาจากเบ้านะครับเหมือนกับไหล่หลุดอะอย่างงั้นนะครับ ดื่มชาผลไม้ทุกวันเช่นชาจีนมีผลอะไรไหมก็ได้ปริมาณน้ำที่เพียงพออร่อยได้รับความสุนทรียภาพจากกลิ่นของชาที่หอมๆนะครับสุขภาพจิตก็จะดีนะครับถ้าชอบนะแต่ถ้าเกิดคุณไม่ชอบชาผลไม้แล้วคุณดื่มทุกวันคุณก็จะได้สุขภาพจิตที่ไม่ดีรู้สึกโดนบังคับนะครับโลกนี้ทำไมมันไม่มีชาอย่างอื่นนอกเหนือจากชาผลไม้เลยหรือไงก็จะไม่ดีนะครับงั้นก็ลองไปดูด้วยนะว่าคุณชอบไม่ชอบนะครับ วัคซีนกาฬโรคไม่มีครับ มันมีแต่ไอ้วัคซีน BCG ซึ่งมันจะสามารถลดความรุนแรงของวัณโรคได้แต่ไม่ได้กันวัณโรคนะครับโดยทั่วไปเนี่ยเราจะให้ฉีดเฉพาะในเด็กนะครับเพราะว่าในเด็กเนี่ยจะเสี่ยงต่อการเป็นวัณโรคแพร่กระจายโดยเฉพาะเข้าไปที่เยื่อหุ้มสมองนะครับพวกนั้นมันแย่ได้นะครับแต่ถ้าเราโตขึ้นมาแล้วเนี่ยแล้วเราไม่เคยได้รับวัคซีน BCG มาก่อนเนี่ยการไปฉีดไม่คุ้มมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยด้วยซ้ำไปเพราะว่าคนที่เสี่ยงต่อการเกิดวัณโรคแบบแพร่กระจายขึ้นสมองเนี่ย มักเป็นในเด็กนะครับอีกกรณีหนึ่งคือเป็นได้ก็คือคนที่เป็น HIV หรือคนที่มีภูมิต้านทานบกพร่องพวกเนี้ยก็จะมีปัญหาแต่เราจะไม่ฉีด BCG ให้คนเหล่านี้
เหตุผลเพราะว่า BCG เนี่ยมันเป็นวัคซีนเชื้อเป็นมันไม่ตายหมายความว่าถ้าคุณมีภูมิต้านทานบกพร่องแล้วคุณฉีดไอ้ BCG เนี่ยนะคุณอาจจะเป็นโรคของมันเลยขึ้นมาก็ได้นะครับ BCG เนี่ยมันทำมาจากเชื้อตัวหนึ่งนะครับ Bacillus Calmette-Guerin นะครับมันมันไม่ตายมันก็แพร่กระจายได้ในร่างกายดังนั้นในคนที่ภูมิต้านทานบกพร่องเราจะไม่ฉีด BCG นะครับอืม คนที่วิ่ง trail ทั้งวันวิ่งไปกินไปเพราะต้องโหลดพลังงานตลอดทำยังไงให้ไม่จุกเพราะบังคับกินข้าวเย็นกินก่อนวิ่งออกกำลังกายชั่วโมงหนึ่งจุกอืม Hello, hey Alexi. Alexi Pedro? Can you hear me? Hello. นี่มันโทรมาผิดหลายรอบแล้วอันนี้ก็โทรหาอเล็กซี่เลยไม่รู้คราวที่แล้วก็โทรเหมือนกันเราก็เลยเลิกสนใจไปแล้วนะอ่าพ่อบังคับกินข้าวเย็นก่อนวิ่งออกกำลังกาย1ชั่วโมงจริงๆมันไม่ควรจะกิน1ชั่วโมงก่อนนะถ้าเกิดคุณจะไปออกกำลังกายแล้วก็กินอย่างงั้นคุณต้องแบบขึ้นอยู่กับออกกำลังกายหนักไหมถ้าหนักโน่นเลย2ชั่วโมงแล้วค่อยไปวิ่งนะครับอย่าไปกิน1ชั่วโมงแล้ววิ่งแล้วถ้าเรากินไอ้ตอนนั้นน่ะมันต้องกินของที่เอาไปใช้พลังงานได้เลยไม่ใช่ของที่ย่อยยากๆนะถ้าจะใช้พลังงานได้เลยส่วนใหญ่ต้องเป็นคาร์โบไฮเดรตนะ ถ้าคุณจะไปวิ่งออกกำลังกายคุณจะกินคาร์โบไฮเดรตเข้าไปก็กล้วยข้าวโอ๊ตข้าวอะไรสักอย่างนะครับแต่ถ้าเกิดคุณไปกินเนื้อกินสเต็กกินอะไรอย่างเงี้ยนะมันอาจจะไม่เหมาะสมกับการที่คุณจะกินเสร็จปุ๊บชั่วโมงหน้าไปวิ่งเลยนะมันไม่ได้นะครับต้องเลือกอาหารที่เราจะกินส่วนว่าถ้าตอนที่กำลังวิ่งอยู่แล้วโหลดของกินเข้าไปอย่างเช่นพวกที่เขาเป็นอะไรนักวิ่งมาราธอนก็จะมีเจลของเขากินไอ้พวกนี้ไม่อืดท้องอยู่แล้วเจลมันแบบนิดเดียวเอง ถ้าเกิดว่าอืดท้องก็ต้องไปดูที่ว่าคุณกินใกล้เวลาเกินไปหรือว่ากินของที่มันย่อยยากตอนนั้นหรือเปล่านะครับอืมกลัวกระดูกหักปากฉีกแต่แป๊บเดียวจริงๆเป็นปกติเลยใช่มันไม่ได้ยากอะไรจริงๆง่ายด้วยซ้ำไปใครๆก็ทำได้สอนลิงทำยังทำได้เลยในการทำให้กรามมันเข้าไปที่เดิมนะไม่ได้ยากขนาดนั้นถ้าใครไปดึงกรามตอนท่านอนอะฝันไปเถอะมันไม่ได้ดึงกันง่ายๆนะครับ CVS ส่งให้ลงทะเบียนฉีดวัคซีนป้องกันตับอักเสบ B ควรสิครับถ้าไม่เคยฉีดมาก่อนกรามสามารถดึงด้วยตัวเองหรือเปล่าไม่น่าได้ครับมันน่าจะยากมากให้คนอื่นเขาดึงดีกว่านะมันเจ็บผมบางนี่ผมทำคลิปไปแล้วนะครับต้องไปหาดูเอาเองนะครับมันเป็นภาวะผมร่วงผมบางที่เกิดจากพันธุกรรมกรรมพันธุ์นะครับหรือ androgenic alopecia นะครับบอกวิธีละเอียดไว้ในนั้นหมดทุกอย่างเลยลองไปหาดูแล้วกันนะครับอืม เจ็บคอมากหลังใช้เครื่องช่วยหายใจระหว่างผ่าตัดทำยังไงได้บ้างไม่ต้องทำอะไรครับพวกนี้เดี๋ยวมันจะหายเองเนี่ยประมาณ2-3วันนะครับระหว่างนี้ถ้ามันเจ็บมากเนี่ยก็ทานอาหารอ่อนไปก่อนนะครับจิบน้ำบ่อยๆให้มันชุ่มคอไว้อย่าให้คอแห้งเพราะไม่ฉะนั้นจะยิ่งเจ็บนะครับหรือถ้าเกิดมันมีแผลอยู่ในปากเลยอันนี้อาจจะต้องไปเอายาชามาพ่นชั่วคราวนะครับต้องถามคุณหมอที่เขารักษานี่แหละอืมถ้าคุณป้าสามี94ปีล้มสะโพกหักอ่า ผ่าเสร็จไม่เหมือนเดิมเลยนะครับติดเชื้อเข้ากระแสเลือดปอดอักเสบเข้าไอซียูอันเนี้ยไม่แปลกใจเลยนะครับเพราะว่าผมเคยทำคลิปไปแล้วว่าคนอายุเยอะถ้าสะโพกหักแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างเนี่ยคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคนสะโพกหักเพราะการผ่าตัดมันไม่ได้ยากอะไรหรอกแต่ว่าการดูแลหลังผ่าตัดมันไม่ง่ายนะครับมันอาจจะมีภาวะแทรกซ้อนแบบเนี้ยได้แล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ยไปตลอดด้วยนะครับก็ต้องผมบอกไว้ก่อนนะว่าต้องทำใจไว้เผื่อนะครับ คือสะโพกหักไม่ใช่เรื่องเล่นๆไม่ใช่เรื่องเลยแบบ
เฮ้ยเราผ่าสะโพกไม่ได้หรือไงแต่ว่าหลังจากนั้นคุณภาพชีวิตจะเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือเลยแล้วหลายคนน่ะเสียชีวิตเพราะว่าสะโพกหักนี่แหละเนื่องจากว่าตามไปด้วยว่ามีริ่มเลือดอุดตันตรงนั้นติดเชื้อในกระแสเลือดสำลักของลงปอดนะครับปัสสาวะก็ติดเชื้อมีแผลกดทับข้างหลังอย่างเงี้ยตามมาตลอดชีวิตอันเนี้ยหายออกจากไอซียูเดี๋ยวมันเป็นใหม่แล้วก็กลับเข้ามาในไอซียูไปมาๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายก็ต้องไปจริงๆนะครับโดยเฉพาะอายุขนาดนี้ ดังนั้นอันนี้ผมเตือนไม่ใช่บอกว่าเราแช่งหรืออะไรนะแต่ว่าเราต้องเผื่อไว้ด้วยนะครับเพราะว่าที่ผมเห็นมามันเป็นอย่างงี้ทุกคนเลยยังไม่มีใครคนไหนที่ไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยมีน้อยมากๆเลยที่แบบเฮ้ยสะโพกหักผ่าแล้วมันไม่มีปัญหาอะไรตลอดไปอะคือเท่าที่ผมเจอมาน่าจะแบบมีไม่กี่คนนะครับที่เหลือคือมีอะไรสักอย่างนะครับต้องก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับอืม นี่เดี๋ยวสักพักผมก็ต้องไปแล้วเพราะมีประชุมต่อนะครับอเมริกาถ้าน้ำประปาปนเปื้อนเชื้อโรคสารเคมีทำให้คนเจ็บป่วยฟ้องร้องใครได้บ้างฟ้องร้องหน่วยงานรัฐบาลได้ครับเราจะเรียกว่าฟ้องร้องเมืองนั้นน่ะซิตีอือันนี้อะไรโรคเครียดทำให้มึนงงทั้งวันได้หรือเปล่าก็ได้ครับแต่ส่วนใหญ่มันเป็นเพราะนอนไม่พอมากกว่าหาหมอที่อเมริกายากมากใช่ครับยากมาก แต่ถ้าเกิดคุณประกันดีหรือคุณแบบมีตังค์เยอะคุณก็ไม่ได้หายากยังไงนะคุณสามารถนัดได้เลยนะแต่ว่ามันต้องจ่ายถ้าคุณอยากจะเจอหมอเฉพาะทางแล้วคุณอยากจะข้ามขั้นไม่เจอหมอทั่วไปอะอันเนี้ยก็ต้องจ่ายตังค์เยอะแล้วแต่ถึงกระนั้นก็ตามไม่ได้แปลว่าคุณจะได้เจอนะมันต้องนัดนะครับต้องนัดอีกเพราะที่อเมริกาถ้าเกิดว่าเราไปแบบเอ่อให้เพื่อนตรวจให้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะมีปัญหาอย่างอื่นตามมาเช่นแบบประกันไม่จ่ายหรืออะไรอย่างงี้บ้างนะครับ อืมแล้วก็มันจะมีเรื่องมากมายมหาศาลซึ่งทำให้มันไม่ค่อยมีใครที่แบบเฮ้ยเราไม่สบายเรามาขอตรวจกับเพื่อนที่มันเป็นหมอเฉพาะทางได้ไหมคือมันก็ได้เหมือนกันแหละจริงๆแล้วนะแต่มันจะมีข้อเสียหลายอย่างมากเช่นแบบถ้าคุณต้องการรักษาที่มันดูแพงดูเยอะอะไรเงี้ยอันเนี้ยก็จะมีปัญหาตามมาเยอะไปหมดเลยนะครับแต่ถ้าเกิดแบบโรคง่ายๆจ่ายยาธรรมดาๆอย่างเงี้ยไม่มีปัญหานะครับสามารถทำได้ ทำไมประเทศพัฒนาแล้วถึงมีสวัสดิการคนว่างงานก็ไม่ได้แปลกใจอะไรนะครับเขาต้องการให้คนในประเทศของเขานะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับการขอรับการดูแลแบบ palliative care มีข้อจำกัดหรือเปล่าว่าไม่รับโรคอะไรหรือรับอาการแบบนี้ดีเกินไปจะไม่รับมันจะมีประเมินก่อนนะครับว่าเป็นยังไงแล้วก็บางอย่างเราจะไม่รับเข้า palliative care เช่นถ้าคนไหนที่ต้องการแบบaggressive care ข้าพเจ้าต้องได้ยาตัวนี้เท่านั้นแต่เขาจำให้ไม่ได้ใน palliative care เขาก็จะไม่รับคนนี้ หรือว่าเราต้องการออกซิเจนระดับสูง ถ้าเราแบบแย่ไปเราจะต้องใส่ท่อช่วยหายใจแล้วต้องปั๊มหัวใจอย่างงี้ palliative care ก็ไม่รับเหมือนกัน เพราะว่าคุณเป้าหมายของการทำ palliative care เนี่ยเพื่อให้ชีวิตมันมีความสุขแล้วก็มาดูแลทางด้านของอาการไม่ใช่ว่าแบบสู้เต็มที่ไม่สนใจอะไรอันนี้คือไม่ได้เหมือนกันนะแต่ก็มันก็จะมีข้อยกเว้นบางอย่างซึ่งแบบโอเคเรา palliative care เพื่อควบคุมอาการ แต่จุดมุ่งหมายของเราเพื่อให้มันหายในกรณีถ้าไม่หายเราก็จะหยุดการรักษาแบบ aggressive มาทำ palliative care เต็มๆได้อย่างงี้มีเหมือนกันนะครับแต่ต้องมีการคุยกันให้เรียบร้อยก่อนนะครับผ่าทอนซิลตื่นมาลิ้นเป็นแผลอืมมันก็มีบางคนได้นะครับอยากทราบความจริงหมอก็ไม่บอกผมว่าบางทีอะเขาบอกแต่เราไม่ยอมรับเพราะมันมีหลายครั้งเนี่ยเราเข้าไปเจอหมอหรือเราถามคนสักคนหนึ่งโดยที่เรามีเป้าอยู่ในหัวแล้วว่าเราต้องการคำตอบแบบนี้ถ้าเขาตอบมาไม่ตรงกับสิ่งที่เราตั้งไว้นะเราจะบอกว่าเขาโกหกไม่ยอมบอกความจริงหรืออะไรต่างๆซึ่งผมก็เจอประจำเลยนะ
คือคนแบบเนี้ยผมก็ไม่ค่อยอยากจะคุยด้วยบางทีเพราะว่าแบบไม่ว่าเราจะคุยยังไงอธิบายยังไงหัวเขาคิดไปทางนั้นแล้วเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะอธิบายอะไรกับเขาได้ยิ่งถ้าเราพูดไม่ตรงกับเขาเนี่ยอันนี้คือแบบหมอคนนี้นี่แบบไม่ดีเลยอะไรเงี้ยเราก็โอ้นะช่วยไม่ได้ข่าวคนใช้น้ำคอนโดแล้วตาติดเชื้อบริษัทหลายรายแต่ยังไม่ทราบสาเหตุผมทราบแล้วนี่ผมก็ทำคลิปไปแล้วเมื่อ2 วันที่แล้วไงครับลองไปดูสิคนที่ประเมิน palliative care คือหมอด้านไหนหมอด้าน palliative care นี่แหละครับ หมอด้าน palliative care เขาจะประเมินได้จริงๆผมก็ทำได้มันไม่ได้ยากขนาดนั้นยาเรื่องยาในกลุ่ม palliative care เนี่ยคือผมก็ใช้นะถ้าเป็นคนไข้ palliative care ที่แบบเรารู้ว่าไม่รอดอยู่แล้วเราก็ทำเองก็ได้นะแต่เดี๋ยวนี้ผมแบบเรื่องอะไรเราต้องทำเองในเมื่อเรามีคนที่ทำ palliative care อยู่กับมือเราก็ให้เขาทำสิจริงไหมเราจะลำบากทำไมเราให้เขาอยู่ในมือคนเชี่ยวชาญดีกว่าเพราะว่า palliative care เนี่ยไม่ได้ดูแลแค่คนไข้แต่เขาดูแลญาติแล้วก็หลังจากนั้นด้วยเช่นสมมุติว่ากรณีคนไข้เสียไปแล้วเนี่ยแล้วยังไงต่อไปเผาที่ไหนจองที่นี่ไม่มีจองศาลาวัดเนาะที่นี่มีแต่จองเขาเรียกเป็นเรียกอะไรทำพวก obituary พวกเนี้ยคืองานคล้ายๆงานศพอะไรทำนองนั้นน่ะนะครับของที่อเมริกามีอะไรพวกนี้ว่าเฮ้ยจองยังไงที่ไหนราคาเท่าไรเคลื่อนย้ายศพยังไงต้องมีเรื่องของกฎหมายยังไงบ้างพินัยกรรมอะไรคือเขาช่วยดูพวกนี้ทั้งหมดเลยนะซึ่งให้ผมไปดูผมคงไม่ดูนะมันเยอะเกินนะ aggressive care ก็ตรงข้ามกับ palliative care ครับเป้าหมายคือต้องการรักษาให้มันหายนะแต่ก็มันไม่ได้แปลว่าจะหายในทุกกรณีนะครับอืมน้ำควรจะทำมาขายดีก็ดีแหละครับเดี๋ยวก็จะไปนี่เดี๋ยวสักพักก็จะไปประชุมแล้วแหละประชุมในอีก12นาทีนะเราก็ต้องไปดูว่ายังไงเอ่อ การรักษการรักษากับนักศึกษาทันตแพทย์ต้องใช้เวลานานกว่าทันตแพทย์อ้อใช่ๆคือผมก็มีเพื่อนเป็นทันตแพทย์เนาะแล้วตอนเรียนกับตอนที่ออกมาทำงานจริงๆมันก็จะไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไรอย่างในตอนผมเห็นทีหนึ่งที่สมมุติว่าเป็นไปขูดหินปูนเขาก็จะมีอะไรสักอย่างไม่รู้เอามาย้อมหินปูนว่ามันอยู่ตรงไหนถ้าเป็นนักศึกษาทันตแพทย์ก็ต้องย้อมก่อนแล้วก็ขูดมันให้หมดเลยนะ ซึ่งมันก็แบบมีเลือดออกเต็มไปหมดนะเป็นธรรมดามากเลยของนักศึกษาทันตแพทย์ที่เขาทำแบบนั้นนะครับแต่คุณลองดูสิจบมาแล้วเนี่ยมีหมอคนไหนที่เอาไอ้ตัวย้อมเนี่ยมาย้อมดูหินปูนบ้างผมไปหาหมอฟันมาทุกที่ไม่เคยมีใครทำให้ผมเนี่ยจนผมไม่รู้ว่าอ๋อมันมีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอคือที่รู้เนี่ยเพราะว่าเพื่อนเรียนหมอฟันแล้วมันบอกมาเท่านั้นเองเราอ๋อเออว่ะมันมีงี้ด้วยเหรอเราไม่เห็นเคยใครหมอที่เขาทำฟันให้เราไม่เห็นใครทำเลยนะครับอืม แล้วจริงๆผมก็เคยถามเขาไปทีหนึ่งว่าเฮ้ยแล้วเราจะไปรู้ได้ไงว่าที่เราขูดๆเนี่ยมันเป็นหินปูนหรือมันเป็นเนื้อฟันของเราเองเขาบอกว่าความรู้สึกมันแตกต่างกันก็ปล่อยให้คนที่เขาแบบเชี่ยวชาญขูดไปดีกว่านะให้เราไปขูดเราไม่รู้หรอกเดี๋ยวอะไรก็ไม่รู้นะครับอืมนี่แหละทำไมผู้ป่วยระยะสุดท้ายหมอถึงหยุดการรักษาให้ไปรักษาตัวที่บ้านเพราะว่าการรักษาไม่ได้ประโยชน์อะไรขึ้นมาอีกต่อไปแล้วครับแล้วก็คนเราเนี่ยมันไม่มีใครอยากจะตายที่โรงพยาบาลตายที่บ้านบางคนยังสบายใจกว่าแต่ก็แน่นอนบางคนก็อยากจะตายที่โรงพยาบาลอันนั้นก็แตกต่างกันไปนะครับ อย่างไรก็ตามถ้าเป็นในโรงพยาบาลที่คนมันแน่นอยู่แล้วเนี่ยเรามักจะให้กลับไปตายที่บ้านดีกว่าเพราะว่าโรงพยาบาลมันจะต้องเอาไว้รับคนที่เขาเข้ามาเรื่อยๆแล้วถ้าเกิดคุณไม่ได้ทำการรักษาอะไรเพิ่มเติมแล้วอะนอนอยู่ตรงนั้นมันกินที่เขาอะถูกไหมครับก็ต้องแบบยังไงก็ต้องให้กลับบ้านไปนะแต่ก็ต้องมีการวางแผนว่ากลับบ้านเราจะต้องทำยังไงดูแลแบบไหนนะครับถ้าไปแล้วต้องทำยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับอืม ที่ไทยย้อมให้เป็นสีม่วงก่อนแล้วค่อยขูดผมยังไม่เคยเลยนะครับมีคนย้อมอย่างนั้นเหมือนกันแต่ผมอย่างที่บอกว่าผมไม่เคยขูดแล้วมีคนเอามาย้อมนะตั้งแต่เด็กยันตอนเนี้ยที่ผมกลับไปหาหมอฟันที่ประเทศไทยก็ไม่มีใครเอาสีมาย้อมหินปูนที่ฟันนะครับอืมเป็น Dextrocardia มีลูกๆมีโอกาสเป็นไหมครับมีครับแต่ว่ามันอาจจะไม่ค่อยได้เยอะเท่าไรหรอกครับ แต่เป็น Dextrocardia ก็ต้องรู้ว่าเป็น
Situs inversus หรือว่ามีภาวะอื่นหรือเปล่าเพราะว่าบางคนเป็นโรคอันหนึ่งที่เรียกว่า Carter-Jenner syndrome พวกเนี้ยเป็นหมัน เป็นหมันได้นะครับหรือบางทีว่ามีโอกาสที่จะมีลูกยากนะก็ต้องดูด้วยว่าของคุณเป็นแบบนั้นหรือเปล่าหรือมีแค่ dextrocardia อย่างเดียวที่ไม่มีอันอื่นถ้าไม่มีก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ตอนเรียนต้องสอนแปรงฟันคนไข้ให้สะอาดแล้วก็ย้อมสีดูว่าแปรงสะอาดจริงหรือเปล่าผมว่านะจริงๆเนี่ยที่ควรจะต้องย้อมสีฟันอะนักศึกษาทันตแพทย์แล้วก็อาจารย์ทันตแพทย์ทุกคนนั่นแหละจะได้ดูว่าตัวเองเนี่ยแปรงฟันตัวเองดีหรือเปล่าถ้าย้อมเสร็จปุ๊บมันยังมีอยู่เนี่ยนะอืมน่าสงสัยแล้วว่ะว่าแบบเราสอนคนไข้แต่แบบปากเราแบบเต็มไปด้วยหินปูนอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะถูกไหมอยากรู้เหมือนกันว่าถ้าแบบเฮ้ยเอาเพื่อนที่แบบเรียนทันตแพทย์หน่อยให้มาย้อมฟันดีดูมันมีหินปูนเกาะอยู่แค่ไหนเนี่ย ไม่รู้ว่าจะแบบไม่เจอเลยหรือว่าจะเจอหลายคนเลยอันนี้ก็ตอบไม่ได้นะอืมอเมริกาทำงานหนักไหมของหมอก็แล้วแต่ว่าบางคนก็หนักบางคนก็ไม่หนักนะครับเราก็หนักเป็นช่วงๆเหมือนกันนะครับกระดูกพรุนหมอให้ฉีดยาทุกวันชื่อฮะ Forteo ไม่รู้จักตัวนี้ครับอเมริกาถ้าฉีดทุกวันเนี่ยจะเป็นยาตัวหนึ่งชื่อ Teriparatide นะครับ เป็นคนกลัวเข็มไม่ทราบมียาตัวอื่นทานหรือเปล่าไม่มีครับถ้าเป็นโรคกระดูกพรุนจนถึงขั้นต้องฉีดแบบยาชนิดทุกวันแล้วเนี่ยแปลว่าไอ้ตัวอื่นต้องมีปัญหานะครับเพราะว่ามันจะมียาตัวหนึ่งแบบฉีดปีละครั้งหรือ6เดือนครั้งอย่างเงี้ยอันนั้นก็สามารถฉีดได้แต่มันจะไม่ใช่ยาที่เพิ่มมวลกระดูกได้เหมือนกับไอ้ตัวที่คุณฉีดทุกวันนะครับอืมแต่มันก็จะมียาบางตัวที่ฉีดแบบ3-4อาทิตย์ครั้งหนึ่งชื่อRomosozumab นะตัวนี้ไม่รู้ชื่อ ยี่ห้อที่ไทยชื่ออะไรยี่ห้อEvenity เมืองไทยมีแล้ว Evenity เนี่ยก็อาจจะต้องฉีดแบบ3-4อาทิตย์สักครั้งหนึ่งนะครับก็สามารถทำได้ดังนั้นก็ต้องไปสอบถามคุณหมอดูว่ามันมีอะไรที่แบบไม่ต้องฉีดทุกวันไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าเรากังวลผมใช้แปรงสีฟันไฟฟ้าใช่ครับใช้แปรงสีฟันไฟฟ้านะครับเป็นมะเร็งรักษาหายแล้วถึงไม่บริจาคเลือดได้บริจาคไม่ได้ตลอดชีวิตครับเพราะว่าเรากลัวว่ามันอาจจะมีเซลล์มะเร็งซ่อนอยู่ในนั้นก็ได้นะครับอาจจะเฉยๆนะ แต่เราก็ไม่อยากจะเสี่ยงกับคำว่าอาจจะครับโอเคเดี๋ยวผมก็ไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนแล้วดีกว่านะเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปประชุมต่อแล้วยังไงวันหลังเดี๋ยวเราจะมาใหม่นะครับตอนนี้เราก็เอาไอ้นี่ไปก่อนแล้วกันคือถ้าทาง TikTok ก็ไม่สามารถเห็นได้ว่าผมปล่อยอะไรออกมานะแต่ว่าเนี่ยมันปล่อยได้เฉพาะบางช่องทางเท่านั้นแหละนี่อย่างงี้ปล่อยได้หมดทุกอย่างแต่ถ้า TikTok ก็อดดูเนาะโอเควันนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวคราวหน้าก็มาพบกันใหม่นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ